โดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เปิดภาพกว้างมานะครับแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนเลยนะครับท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยครับสวัสดีครับแน่นอนขวามือของผมนะฮะผู้อำนวยการไอรอนะครับคุณยิ่งชีพอัชชานนท์ครับสวัสดีครับแน่นอนหัวสวยังเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างหนักอย่างยิ่งนะฮะคุณผู้ชมท่านสาธิตและแน่นอนคุณเป๋ายิ่งชีพดีครับช่วยกันสนใจหน่อยครับจะสั่งแล้วครับไม่รู้สั่งวันไหน เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละนะเอาอย่างนี้คุณเป๋า2 ทุ่มมันก็ยังไม่ดึกขนาดนั้นหรอกแต่คุณก็โพสต์รัวๆครับเมื่อวานนี้ไอรอมีการโพสต์แหละฮะว่ามีการคุยโทรศัพท์กันนะระหว่างอดีตคนขับรถของคุณชัยชิดชอบโทรไปหาคุณแสวงบุญมีครับตกลงมันยังไงฮะ39 วินาทีที่เขาพูดคุยกันผมมีเท่านั้นแหละครับก็คืออย่างที่เรียนนะครับผมมีหลอกบันทึกข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของผู้ต้องหา229 คนเนี่ยจำนวนมากนะครับใช้คำนี้ได้เลยว่าเป็นแสนหลอกซึ่งผมได้มาจากเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจตามกฎหมายนะครับผมไม่สามารถเข้าถึงเองได้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือสายนี้นะครับมีสายที่เปิดไปก่อนหน้านั้นก็คือมีสว.อ่างทองโทรหาท่านพระดอนโทรหาท่านกรวีในช่วงวันเลือกนะครับแล้วก็นี่ที่เปิดแง้มให้ดูอีกนิดนึงก็คือท่านปราณีตเกรัมสว.บุรีรัมย์โทรหาท่านแสวงบุญมีนะครับแต่ว่าโทรหาหลังจากที่เลือกเสร็จแล้วครับแล้วไงพวกหลอกโทรศัพท์นี่มันมีความสำคัญอะไรยังไงคุณพยายามจะสื่ออะไรให้กับสังคมก่อนที่ผมจะมาถามคุณสาธิตว่าเขารู้จักกันนะเขาขีดเส้นใต้ถ้าไม่เปิดเรื่องอ่างทองนะครับท่านก็ไม่เคยยอมรับว่าท่านรู้จักกันพอเปิดเรื่องท่านโทรหากันอย่างน้อยท่านกรวีก็ยอมรับว่าสว.อ่างทองทั้งหลายเนี่ยท่านรู้จักทำงานทำอะไรมาด้วยกันนะโอเคเอาไว้ว่ารู้จักกันมีเบอร์กันแล้วโทรหากันนะครับส่วนโทรไปแล้วจะคุยเรื่องอะไรอาจจะคุยเรื่องอื่นก็ได้ท่านก็ชี้แจงมาไม่เป็นไรนะครับจริงๆก็เนี่ยท่านปานี่ท่านแสวงเนี่ยท่านก็บอกเลยวันนั้นจริงๆที่โทรไป39 วินี่คือชวนเตะบอลหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่เงียบไปเลยนี่มันก็จะน่าสงสัยหรือถ้าท่านจำไม่ได้ก็จำไม่ได้นะไม่เป็นไรคือคนถ้ามันโทรหากันเยอะสนิทกันปีหนึ่งโทรหากันหลายทีมันก็อาจจะจำไม่ได้แต่ถ้าไม่สนิทกันชาติหนึ่งโทรหากันครั้งเดียวเนี่ยเหมือนผมกับท่านแสวงเนี่ยผมเคยโทรหาท่านนะผมจำได้หมดว่าผมโทรเรื่องอะไรเพราะว่ามันไม่ได้โทรกันบ่อยนะครับถ้าท่านปานี่จำได้ก็ช่วยบอกหน่อยท่านปานี่เกรัมคุณผู้ชมครับเป็นสว.กลุ่ม16 จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งท่านเป็นอดีตคนขับรถคนใกล้ชิดของท่านชัยชิดชอบซึ่งเป็นพ่อของท่านเนวินชิดชอบนะฮะคุณผู้ชมเขาโทรหากันนะโทรหาแต่39 วินาทีเท่านั้นคำถามต่อมาสั้นๆก่อนที่จะไปที่คุณสาธิตนะ39 วินาทีนี้เราไม่รู้หรอกเขาคุยอะไรแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรไม่ใช่เหรอแล้วไงโทรไม่ผิดครับแค่ชี้แจงแค่มีหลักฐานแวดล้อมมากขึ้นว่าในช่วงวันเลือกนั้นมันมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับแค่นั้นแล้วท่านปานี่ก็คนดังนะฮะก็คือท่านเขียนประวัตินักฟุตบอลอาวุโสแล้วบอกว่าลืมเอาแว่นใบวันสมัครอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆในช่วงที่โทรหากันเนี่ยหลังวันเลือกเนี่ยเป็นช่วงที่ท่านกำลังดังเลยเงี้ยเป็นช่วงที่ท่านปานี่กำลังถูกสื่อเอามาขุดคุยว่าเขียนประวัตินักฟุตบอลอาวุโสนี่ได้เป็นสว.แล้วเหรอนะครับช่วงนั้นก็มีจริงๆดัง2 คนหลังวันเลือกก็คือหมอเกตกมลกับท่านปานี่เนี่ยดังอยู่2 คนสุดท้ายหมอเกตกมลถูกส่งฟ้องตัดสิทธิ์นะครับท่านปานี่ยังไม่ถูกส่งฟ้องครับแน่นอนท่านสาธิตก็ไม่เห็นผิดปกติโทรหากันแล้วยังไง39 วิคือมันจะเป็นหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้น่าเชื่อได้ว่าแล้วให้กกต.ส่งไปที่ศาลฎีกาครับไม่รู้ว่ามันก็ต้องเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่โยงให้เห็นถึงกระบวนการทั้งหมดเพราะว่าขณะนี้นี่ผมคิดว่าตั้งแต่2 ไอนี่เปิดกันมานะไอติมกับไอรอเนี่ยผมว่าคนก็เห็นภาพที่มันชัดขึ้นนะเรื่องเลือกสว.ใหม่ๆนี่ผมว่าคนคลางแคลงใจคืองงอยู่ว่าหัวสว.มันคืออะไรแล้วมันผิดตรงไหนแล้วไอ้คนที่เป็นสว.ทั้งหลายกับคนที่มีอำนาจอยู่ในพรรคการเมืองทั้งหลายมันเกี่ยวโยงกันยังไงแต่ว่าพอเปิดไปพยานหลักฐานทั้งหลายทั้งจากยิ่งชีพจากไอติมบ้างจากคนที่เคยสมัครสว.ออกมาเป็นพยานบ้างและจากหลายสื่อที่ช่วยกันเปิดออกมาเนี่ยผมว่ามันเริ่มโยงจิ๊กซอว์ทั้งหลายเนี่ยให้เห็นแล้วว่ากระบวนการนี้มันผิดปกติจริงๆวันนี้ที่โรงแรมรามาการ์เด้นที่คุณอภิสิทธิ์จัดเรื่องสัมมนาวิกฤตองค์กรอิสระนะท่านวัดติงสมิทธิ์อดีตผู้พิพากษาอาวุโสอดีตประธานกรรมการสิทธิ์เนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์กับคุณวิชามหาคุณอาจารย์วัดติงสมิทธิ์นี่พูดไว้ชัดเลยว่าวิธีการเลือกสว.แบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางเลยถ้าคุณไม่หัวกัน
ที่คุณจะได้ คุณเข้าใจสมมติฐานนี้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะได้เนี่ยคือคุณต้องหัวกัน ซึ่งการหัวกันมันก็มีหลายแบบอีก เช่นสัญญาว่าจะให้ใช้เงินไหมใช้อำนาจหน้าที่ไหมมีคนนอกเข้าไปเกี่ยวไหมมันทำผิดระเบียบกกตไหมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเพราะฉะนั้นโทรศัพท์อันหนึ่งเนี่ยเผลอๆธรรมดาเจาะประเด็นเดียวอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าใครโทรหาใครล่ะอีกคนหนึ่งเลขากกตนะผู้อำนวยการเลือกตั้งสวระดับประเทศนะอีกคนหนึ่งเนี่ยก็นอกจากเป็นผู้สมัครสวที่ผ่านการรับเลือกแล้วยังเกี่ยวพันกับแกนนำในพรรคการเมืองที่มีการกล่าวถึงอีกด้วยไม่มีใครรู้39 วินาทีก็คุยอะไรกันแต่แค่หลอกโทรศัพท์นี้มันก็ชวนให้ปฏิปต่อเรื่องได้เยอะผมคิดว่าอย่างนั้นแต่จะเป็นการปฏิปต่อที่มันเป็นธรรมหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่านะ Texas Sharpshooter Fallacy นะฮะ นักแม่นปืนเท็กซัสเนี่ยพอเอาเรื่องนั้นมาวางแล้วก็ต่อเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องเดียวกันคุณสาธิตด้วยความเป็นธรรมนะผมเรียนอย่างนี้โอเคขออนุญาตผมเรียนอย่างนี้สมมุตินะฮะคดีคัวสวเนี่ยเราไม่เคยทำมาก่อนทุกคนไม่เคยทำไม่เห็นภาพสมมติคดีฆ่าคนตายเนี่ยมีคนโดนยิงตายเนี่ยสมมติเราจะต้องมีกล้องวิดีโอหน้าชัดๆว่าคนนี้กำลังยิงคนนี้เท่านั้นถึงจะลงโทษได้หรือเปล่าผมคิดว่าไม่ใช่นะครับอันดับแรกพอมีคนตายปุ๊บก็ต้องดูก่อนว่ามึงไปทะเลาะกับใครมามีสาเหตุโกรธเคืองกับใครทีนี้สมมุติว่ามันมีคนที่มันขัดแย้งกันมาโหแย่งชิงธุรกิจกันมาหลายปีเนี่ยคนนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีกล้องวงจรปิดเห็นเขาแถวที่มีเหตุเฮ้ยปรากฏว่ามีลูกน้องเขาไปซื้อปืนเฮ้ยปรากฏว่าปืนมันตรงกับกระสุนที่โดนยิงแค่นี้มันมีเหตุสงสัยได้แล้วไม่ได้บอกว่าเขาทำผิดนะเขายังมีสิทธิ์100%ที่จะบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดนะครับแต่แค่นี้มันมีเหตุพอแล้วที่จะตั้งข้อกล่าวหาว่าเฮ้ยคุณเกี่ยวข้องกับการยิงคนตายหรือเปล่าแล้วเมื่อส่งไปฟ้องต่อศาลเนี่ยหลักฐานก็มีเนี่ยมันก็จะแวดล้อมว่ามันมีอะไรน่าสงสัยเกี่ยวกับคุณบ้างก็ไปสู้กันในศาลจำเลยมาถึงก็ปฏิเสธบอกเฮ้ยไม่ใช่วันนั้นตอนยิงฉันตอนเกิดเหตุฉันอยู่ที่อื่นคุณก็เอาหลักฐานมาแล้วตามระบบกฎหมายครับมันก็มีคนที่เขาออกแบบมาให้เป็นมืออาชีพในการชั่งน้ำหนักว่าไอ้ฝ่ายโจทย์ว่างี้ฝ่ายจำเลยว่างี้แล้วใครโกหกมันต้องมีคนนึงโกหกเพราะมันไม่ตรงกันคนที่เขามีหน้าที่นี้เป็นอาชีพก็คือผู้พิพากษาศาลนะครับก็ส่งไปให้ศาลชั่งน้ำหนักนะครับอย่างเช่นท่านปานี่เนี่ยท่านจะบอกว่าชวนท่านแสวงเตะบอลแต่ว่าถ้าฝ่ายโจทย์จะกล่าวหาว่าโทรไปนี่คือโกงเลือกก็ต่างคนต่างพูดไว้ก็ไปฟังให้ศาลเป็นคนฟังและศาลตัดสินผมก็ไม่ตัดสินนะผมไม่ตัดสินว่าใครผิดก็ส่งไปที่ศาลฎีกาซะถูกต้องคือถามว่าเป็นธรรมไหมเนี่ยนะผมว่าในกรณีที่เป็นข้อมูลเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การกล่าวหาที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมประเด็นว่าพอมันอยู่ถ้ามันอยู่ในสำนวนเนาะกกตเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องตัดสินใจว่าไอ้กรณีโทรหาในวันดังกล่าวแล้วโทรหาผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าที่จะต้องส่งศาลหรือเปล่าความเป็นธรรมหรือไม่เวลาขึ้นศาลเนี่ยจะเป็นคนที่จะต้องพิสูจน์โดยปราศจากข้อสงสัยซึ่งผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้ถูกไหมครับความเป็นธรรมมันอยู่ตรงนั้นณวันนี้เราไม่ได้บอกก็ผิดถูกแต่มันเกิดเรื่องนี้จริงผมว่าเจ้าตัวก็รับแล้วใช่ไหมว่าโทรไปจริงครับเจ้าตัวปานี่ยังไม่ได้รับแต่ว่าท่านพลาดอนท่านกรวีนี่เขารับว่ากรณีโน้ตว่าเขารับโทรหาสวอ่างทองจริงนะครับเขาต้องรอชี้แจงว่าตกลงมีการโทรหรือไม่โทรอย่างไรเพราะคุณไอรอก็เปิดออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนแรกตกลงคุณไม่ไปทำเนียบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะวันนี้เขานัดคุณบ่ายโมงไม่ใช่เหรอฮะไม่ได้ไปผมไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีๆนักข่าวก็โทรมาปลุกผม8 โมง 9 โมงว่าจะไปทำเนียบไหมไปทำไมครับก็ผมก็ไม่เคยกล่าวหาท่านนภินทรอะไรนะครับแล้วผมส่วนตัวผมไม่ได้ต้องการให้ท่านชี้แจงอะไรต่อผมไม่จำเป็นต้องเข้าไปในทำเนียบเพื่อไปห้องทำงานของท่านเพื่อไปฟังท่านชี้แจงผมนะครับผมไม่อยากฟังผมอยากให้ท่านบอกต่อสาธารณะว่าความจริงในมุมท่านเป็นอย่างไรอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยประเด็นนี้มันคือยังไงคืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังสั้นๆนะท่านสาธิตนะครับมีการตั้งกระทู้ถามสดจากคุณไอติมภริษฐ์วัชรศิลป์นะครับที่ตั้งกระทู้ถามตรงถึงคุณณภินทรศรีสัมพันธ์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกรณีนี้คุณไอติมบอกนะฮะกล่าวหามันมีข้อกล่าวหาบอกเรื่องการทุจริตเลือกสวซึ่งคุณณภินทรเป็นหนึ่งใน229คนที่ถูกกล่าวหาแต่ปรากฏว่าคุณณภินทรกลับส่งหนังสือขอเลื่อนตอบโดยอ้างติดภารกิจลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีคุณไอติมใช้เวลาสั้นๆนะครับอ้างว่าก่อนการเลือกสวระดับประเทศในวันที่26มิถุนายนปี67มีอดีตผู้สมัครสวนามสมมุติว่านายเอในนามสมมุตินะนายเอถูกเชิญให้ไปพบท่านณภินทรสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ถึง2 ครั้งไปหาถึง2 ครั้งนะครับที่ห้องทำงานในกระทรวง
ครั้งแรกคือวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2567 มีการอ้างว่าเป็นการไปขอดูตัวฮะและมีการพูดคุยทำนอง บอกว่าหากได้เป็นสวจะขอความร่วมมือสัก 2-3 อย่างนี่คือข้อกล่าวหานะต่อมาครับพบกันในครั้งที่ 2 คืออีก1 วันถัดมาคือวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ก่อนวันเลือกตั้งระดับประเทศเพียงวันเดียวมีการกล่าวหาว่าคุณนภินทรได้นำเอกสารซึ่งเป็นเอกสารใบลาออกมาให้นายเอนามสมมุติเซ็นรับรองเอาไว้ล่วงหน้าและกลายเป็นว่าคุณนภินทรเองก็มีการออกมาบอกเฮ้ยโอเคพร้อมชี้แจงไม่หนีนะท่านบอกงี้นะไม่หนีพร้อมชี้แจงทุกประเด็นก็เลยบอกให้คุณไอติมพริตกับคุณเป๋าไปพบท่านไปพบท่านบ่ายโมงวันนี้ไงไม่มีหนีพร้อมตอบทุกคำถามแต่ปัญหาของประชาชนต้องมาก่อนขอเชิญคุณไอติมและคุณยิ่งชีพไอรอมาพบเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงและซักถามได้ในทุกประเด็นวันที่ 28 สิงหาคม 2569 เวลา 13 นาฬิกาณตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาลก็คือวันนี้คุณก็ไม่ได้ไปคุณไอติมได้ไปไหมคุณไอติมก็ไม่ได้ไปก็เขาอุตส่าห์จะชี้แจงว่าทำไมไม่ไปฟังขอบคุณที่ท่านอุตส่าห์เชิญเป็นเกียรตินะครับชีวิตนี้ไม่เคยไปทำเนียบรัฐบาลนะครับไม่เคยไปพบรัฐมนตรีคนไหนเลยแต่ท่านเล่นโพสต์กลางดึกผมก็ไม่เห็นนักข่าวโทรมาตอนเช้านะครับผมก็มีธุระอื่นบ้างนะครับผมก็แล้วผมเรียนตรงๆผมไม่ได้อยากให้ท่านเชิญผมไปชี้แจงเป็นการส่วนตัวนะครับผมไม่ได้คิดว่าท่านผิดหรือไม่ผิดแต่ผมยืนยันว่าในสำนวนมีพยานกล่าวถึงท่านอย่างนั้นจริง ๆถ้าท่านบอกว่าไม่ได้ผิดก็ไม่เป็นไรครับก็ไปชี้แจงที่ศาลดีไหมนะครับแต่การเชิญไปพบก็คือถือว่าเป็นการเปิดเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงใช่ไหมในมุมของคุณสาธิตมองยังไงที่ท่านนภินทรให้ความเป็นธรรมกับท่านนะท่านก็บอกก็มาสิก็จะได้คุยกันจะได้บอกว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรไม่ถ้าจะเชิญจริงๆมันต้องแฟร์กว่านี้มันต้องนัดกันล่วงหน้าโน่นนี่นั่นนี่ล่วงหน้าแล้วนะก็คือนับเมื่อวานโอ้ตอนดึกเนี่ยนะล่วงหน้าประมาณโอ้ตอนดึกเนี่ยไม่ประเด็นของเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่ว่าคุณไอติมเนี่ยทำตามระบบแล้วก็คือถามกระทู้ในสภาผมนี่นั่งฟังอยู่ด้วยเมื่อวานนี้นะฮะนั่งฟังผมก็เป็นวิปฝ่ายค้านด้วยนะครับทราบมาว่าทีแรกท่านตอบตกลงว่าท่านจะมาตอบคนในซีกรัฐบาลก็ทราบว่าท่านจะมาตอบแล้วมาทราบกันในสภาว่าท่านไม่ได้มาติดปัญหาคุณไอติมก็ลุกขึ้นบอกว่าถ้าจะมาเนี่ยตั้งใจจะถามแบบนี้ประเด็นมีเท่านั้นแล้วท่านก็ชี้แจงไปส่วนในท่านบอกว่าเปิดตึกไปคุยกันน่ะมันอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็พูดกันจริงๆนะครับไอ้เปิดตึกที่ทำงานตัวเองแล้วเชิญคนที่เขาพูดเรื่องข้อมูลตรงนี้ไปกล่าวหาเนี่ยหลักแล้วมันไม่เป็นไปที่เป็นกลางแล้วครับเอาสักรายการไหมล่ะรายการทีวีเลยเนี่ยถกไม่เถียงมาเอาถกไม่เถียงพื้นที่ให้อยู่แล้วคุณนภินทรก็พี่ตัวหนึ่งไอติมตัวหนึ่งไอรอตัวหนึ่งเอาไหมล่ะนี่เปิดทุกประเด็นนี่ชัดกว่าอย่างนี้นะฮะท่านนภินทรนะครับวันนี้ก็ได้โฟนอินในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์นะครับมีการยืนยันบอกไงรู้ไหมฮะบอกว่าไม่ได้เชิญนายเอนามสมมุติคนนี้มาที่ห้องนะแถมยังไล่นายเอออกจากห้องไปซะด้วยซ้ำนะทั้งยังมีการอ้างถึงพยานที่เป็นข้าราชการระดับสูงที่ให้การสอดคล้องกับตนเองบอกว่าก่อนจะตั้งคำถามว่าถ้าเทียบกับพยานหนึ่งปากที่พูดลอยๆไม่มีหลักฐานเทปหรือว่าภาพถ่ายนะใครมีน้ำหนักมากกว่ากันความหมายก็คือว่าเฮ้ยมันมีข้าราชการระดับสูงหลายปากเลยนะบอกเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันคือมาแล้วเขาไล่ออกอ่ะไม่ได้มีอย่างที่คุณไอติมบอกว่ามีการพูดคุยกันในห้องนู่นนี่ไม่มีทีนี้คุณนภินทรพูดประโยคนึงนะครับคุณผู้ชมบอกว่าพยานเอกสารของผมมีน้ำหนักเพียงพอมีเหตุผลอันควรไม่เชื่อว่าผมกระทำความผิดท่านพูดอย่างนี้นะฮะคุณเป๋าสาธิตคุณนภินทรเขามีพยานฝั่งของเขาหลายปากด้วยแล้วก็มีคำให้การของฝั่งนะของพยานของฝั่งเขาแล้วโทษนะฮะฝั่งของคุณไอติมผมไม่รู้นะฮะในความเป็นธรรมเนี่ยจะเอาผิดคุณนภินทรในประเด็นอะไรยังนึกไม่ออกนะตอนนี้ผมไม่ได้จะเอาผิดท่านผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้ท่านผิดไหมนะครับสำนวนเป็นอย่างนี้นะครับสำนวนเนี่ยรองเลขาธิการกกต.รับฟังพยานคือนายเอและปากอื่นๆที่กล่าวหาท่านนภินทรและรับฟังพยานของท่านนภินทรแล้วรองเลขาธิการกกต.เห็นควรว่าให้สั่งฟ้องเพราะไม่เชื่อคำให้การของท่านนภินทรและพยานนะครับสาเหตุก็เพราะว่าท่านนภินทรเนี่ยบอกว่ามีพยานหลายปากที่อยู่ในห้องที่สามารถให้การตรงกันได้ว่าวันนั้นไม่ได้หัวนะครับแต่ว่าพยานเหล่านั้นเนี่ย
ไม่ได้ไปให้การชี้แจงเป็นตัวบุคคล คือไม่ได้ไปให้การให้เจ้าหน้าที่สอบถาม แต่ทำหนังสือชี้แจงหมดแล้วหนังสือชี้แจงเนี่ยเขียนเหมือนกันรูปแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันก็ท่านรองเลขากกต.จึงเชื่อว่าอันนี้ก็เตรียมกันมาได้ไอ้พยานที่ว่ามีหลายปากเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ เขาพูดนะเขาบอกนะนายเอคนเนี้ยมาพร้อมกับคณะตัวแทนสภาเกษตรกรเพื่อหารือแนวทางในการแก้ปัญหา ไก่เนื้อแล้วไก่แช่แข็งมันล้นตลาด ซึ่งในระหว่างนั้นนายเอได้พูดขอให้ตนเองเนี่ยช่วยเรื่องของการเป็นสวแต่ตนเองหมายถึงว่าท่านนภินทร์เนี่ยปฏิเสธไปทันทีเนื่องจากบอกให้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายคุณมาคุยเรื่องนี้ไม่คุยส่วนวันที่2ที่มีการเข้ามาพบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นการเข้ามายื่นหนังสือโครงการรณรงค์บริโภคไก่แต่นายเอก็พยายามที่จะพูดเรื่องขอให้ช่วยสวอีกครั้งหนึ่งท่านก็บอกว่าก็เชิญออกไปห้องทำงานด้วยความไม่พอใจนี่ท่านพูดอย่างนี้นะให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอพูดอย่างนี้เลยนะครับและแถมด้วยนะบอกด้วยนะฝ่ายค้านไอรอเหตุใดจึงนำเสนอเฉพาะข้อมูลที่มันส่งผลร้ายต่อผู้ที่ถูกร้องเรียนเพียงฝั่งเดียวทำไมไม่เปิดข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งคำชี้แจงและพยานหลักฐานต่างๆมาหักล้างล่ะมันอยู่ในสำนวนนะทำไมไม่ออกมาแสดงก็แสดงว่าคุณไม่สุจริตหรือเปล่าเอาข้อมูลแค่ฝั่งเดียวมาโจมตีผมแล้วฝั่งข้อมูลฝั่งผมทำไมคุณไม่ออกมาล่ะคุณจะตอบเรื่องนี้ยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องตอบนะผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับยังมีประเด็นถอดรหัสวิกฤตศรัทธาองค์กรอิสระที่โรงแรมรามาการ์เด้นท่านสาธิตก็สดๆร้อนๆมาวันนี้ แถวหน้าเลยครับดุเดือดจริงๆกูรูระดับประเทศมาพูดคุยกันอดีตนายกด้วยอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับทุกฝีมือล้วนมีคุณค่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชนโดยการสนับสนุนสินค้าจากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐานพิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ยกลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งตรงอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับใครที่ชมออนไลน์อยู่ตอนนี้นะฮะ YouTube เรามีโหวตด้วยนะครับคุณสนใจข่าวหัวสวมากน้อยเพียงใดช่วยกันโหวตให้ผมหน่อยนี่สนใจมากตามข่าวทุกวันเฉยๆดูบ้างไม่ดูบ้างหรือว่าไม่ได้สนใจเลยนะฮะคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาหน่อยอยากรู้เอาสัก 3,000 โหวตหน่อยได้ไหมฮะตอนนี้1,000 กว่าโหวตแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะกลับไปที่คุณสาธิตกรณีที่มีเสวนาเวทีที่ระดับบิ๊กระดับท็อปหัวกะทิของประเทศเนี่ยมารวมตัวกันคุณสาธิตไปที่เวทีนั้นด้วยนะครับคุณยิ่งชีพตอบประเด็นนี้ก่อนเนี่ยท่านนภินทร์บอกเฮ้ยมันมีข้อมูลฝั่งผมพยานหลักฐานต่างๆทำไมคุณไม่เอามาเปิดบ้างล่ะคุณเปิดหมายถึงว่าเปิดแค่ฝั่งเดียวครับพูดตรงๆสั้นๆคือผมไม่มีครับแต่ว่ามันอยู่ในมือท่านไงท่านชี้แจงอะไรกับกกตไปบ้างท่านโพสต์เลยครับผมนะครับมันก็จบเนาะผมเรียนอย่างนี้ว่าทั้งหมดทั้งปวงผมไม่ได้จะพิพากษาว่าท่านนภินทร์หรือท่านไหนผิดไหมนะครับและไม่ได้บอกว่าให้สังคมพิพากษาว่าพรรคภูมิใจไทยท่านอนุทินท่านกรวีอะไรใครผิดบ้างแต่ผมจะบอกสังคมว่ามีเหตุอันควรเชื่อแล้วตามพรบกกตมาตรา62เมื่อมีเหตุอันควรเชื่อกกตต้องสั่งฟ้อง
ไม่สั่งไม่ได้ยังไงต้องสั่งฟ้องเท่านั้น ส่วนผิดไม่ผิดให้ไปว่ากันที่ศาลและทุกท่านก็จะมีหลักฐานเต็มที่มีโอกาสเต็มที่ในการนำเสนอต่อศาล เพราะฉะนั้น ครับ ไอรอที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้คือต้องการชี้ให้เห็นว่าจริงๆทุกอย่างหลักฐานมันเพียงพอที่จะมีเหตุอันเชื่อได้ว่าควรที่จะส่งสาร ถูกต้องแล้วมีอีกเยอะด้วยนี่เปิดแค่นิดเดียว ซึ่งผมเข้าใจว่าประชาชนตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันมีเหตุอันควรเชื่อ ผมก็ไม่มีเหตุจะต้องเปิดอีกนะครับยกเว้นว่าท่านสั่งไม่ฟ้องผมก็จะเปิดแต่ว่าวันนี้มันเห็นแล้วเปิดเท่านี้เห็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปที่คุณสาธิตที่เวทีเสวนาแน่นอนทุกคนผมน่าจะผมตีความเอาเองนะคุณสาธิตผิดถูกผมไม่รู้นะบนเวทีนี้เขาก็ต้องเชื่อมีเหตุอันเชื่อได้ว่าควรจะส่งสารใช่ไหมฮะ ทางเดียวกันหมดเลย แต่ละท่านที่ไปนี่คือโทษนะฮะคุณผู้ชมครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนอดีตรองนายกนะฮะในยุครัฐบาลอนุทิน1นะครับอาจารย์วิชามหาคุณโอ้โหแต่ละชื่ออดีตปปชนะครับและคุณวัดติงสมิทธิ์ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาดำเนินการเสวนาโดยคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธ์นะฮะเป็นผู้บริหารสถาบันอิสรามูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยคือนี่คือรุ่นใหญ่กันทั้งนั้นบนเวทีแห่งนี้คุณสาธิตนั่งอยู่แถวหน้าด้วยไม่แน่ใจว่าในภาพจะเห็นคุณสาธิตหรือเปล่านะครับ แต่มีคำถามครับการที่อาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนปรากฏกายปรากฏตัวบนเวทีแห่งนี้ มันมีนัยยะอะไรยังไงให้คุณสาธิตได้วิเคราะห์เพิ่มเติมครับ คุณบวรศักดิ์เนี่ยไม่ขึ้นเวทีแบบนี้มาตั้งแต่แกอายุ60นะที่ท่านบอกเองนะครับแต่ว่างานนี้เนี่ยเนื่องจากเห็นว่าหนึ่งเนี่ยจัดโดยกรรมาธิการของสภาที่คุณอภิสิทธิ์เป็นสมาชิกอยู่เนาะเป็นกรรมาธิการอยู่ คือกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระและรัฐวิสาหกิจนะครับ กับสถาบันพระปกเกล้าร่วมกันจัด ครับ แล้วท่านก็เลยตัดสินใจมา คือคุณบวรศักดิ์ผู้วันนี้มีประเด็นน่าสนใจอยู่2-3เรื่องนะ มาเลยครับ สรุปให้ฟังหนึ่งคุณบวรศักดิ์เนี่ยอยู่ในฐานะของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่สร้างองค์กรอิสระเอาพูดง่าย ครับ ๆท่านก็มาเล่าที่มาที่ไปขององค์กรอิสระนะครับ ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าที่จำเป็นต้องมีองค์กรอิสระเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ หน่วยงานตรวจสอบนักการเมืองเนี่ยมันอยู่ใต้อำนาจบริหารหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยที่จะเอาผิดระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวงอธิบดีได้ ครับ ก็ต้องมีองค์กรอิสระ ถามว่าเป็นอิสระจากใคร ไม่ได้เป็นอิสระจากการตรวจสอบ แต่เป็นอิสระจากการครอบงำของรัฐบาล นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองท่านก็ชักให้เห็นกกตเลย เจาะกกตอย่างเดียวเลยวันนี้ นั่นไง กกตชุดที่ 1 2 3 ไล่มาจนถึงชุดปัจจุบันคือชุดที่ 6 นะครับ ประเด็นท่านบอกว่าเมื่อไปดูผลการสำรวจที่สถาบันพระปกเกล้าทำร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ ครับ เรื่องความพึงพอใจของคนต่อองค์กรอิสระเนี่ยปรากฏว่าที่ได้ต่ำสุดในเวลานี้คือกกต ซึ่งท่านก็สงสัย พอไปดูผลงานนี่ก็ปรากฏว่าในยุคแรกสุดกกตนี่ทั้งเหลืองทั้งอะไรนี่ไปกันเพียบ มีการเลือกสวชุดนั้น ให้ใบเหลือง5 ครั้ง เพราะตอนนั้นยังไม่มีอำนาจให้ใบแดงและมาให้ทีหลัง ท่านก็เลยบอกว่า แต่กกตชุดหลังๆมาเนี่ยแม้มีอำนาจให้เหลืองให้แดง ถึงขั้นให้ส้มให้ดำด้วยเนี่ยแต่ไม่ได้ทำ ไม่สักใบเลยนะ ไม่ทำเพราะฉะนั้นพอไม่ทำเนี่ยคะแนนความนิยมเนี่ยก็ตกต่ำลง แต่จุดน่าสนใจที่ 2 ก็คือ ท่านพูดถึงกตชุดหนึ่ง ครับ ซึ่งถูกฟ้องติดคุก แล้วประเด็นซึ่งฟ้องติดคุกเนี่ยคือมาตรา 157 คือละเว้น การ หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ไม่ชอบ แล้วท่านก็อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ข้อหนึ่งก็คือว่าจำเลยนี่ต่อสู้ว่าเคยทำประโยชน์คุณงามความดีให้แก่บ้านเมือง และอายุเยอะแล้ว อ่าฮะ แต่ศาลบอกว่าที่ตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาไม่บรรเทาโทษ 2 ปี เพราะว่าประกอบคุณงามความดีจนได้เป็นตำแหน่งกกต ฮะ แต่ละทิ้งคุณงามความดี ไปปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ โอ้โหละทิ้งคุณงามความดีฮะใช้ ซึ่ง คำนี้เลยแหละฮะ ผมก็เลยบอกว่าสิ่งที่คุณบวรศักดิ์เอามาอ่านเนี่ยผมว่านัยยะมันเยอะนะ ฮะ รู้แกฝากถึงใครบ้าง ไม่แน่ใจแต่อาจารย์บวรศักดิ์นะครับบนเวทีมีพูดประโยคนี้ด้วยบอกว่า สวเป็นนวัตกรรมที่ผมก็ไม่เคยเห็นทั้งโลกนี้ เลือกกันเองระดับอำเภอจังหวัดประเทศนะฮะอาจารย์วิชากับผม หมายถึงอาจารย์วิชามหาคุณนะฮะกับผมหมายถึงตัวท่านเองนะฮะก็เป็นสมาชิกเนติบัณฑิต
ต้องไปเลือกหมอ หมอต้องไปเลือกเกษตรกร แล้วผู้ร่างท่านก็มั่นใจว่าจะไม่มีการซื้อเสียง แต่ข้อเท็จจริงวันนี้เป็นอย่างไร เราก็เห็นอยู่โอ้ย แรงครับ คือ ตรง ทั้งท่านทั้งอาจารย์วัดติงสมิธแล้วก็ ฮะ คุณวิชาเนี่ย ฮะ ก็เห็นว่าระบบการเลือกสวแบบนี้มันเป็นระบบที่มันพิสดารจริง ๆ คุณวัดติงสมิธใช้คำว่าวิปริตจะด้วยซ้ำถ้าใช้คำนี้เลย แล้วท่านบอกว่าไอ้คนที่ได้มาในหัว แล้วถ้าเราอยากฟ้องใช่ไหมฟ้องเลย ถ้าฟ้องเนี่ยขึ้นศาลเนี่ยผมพร้อมที่จะ ครับ เอาหลักฐานที่ผมมีอยู่เปิดเลย เพราะนี่คือสิ่งที่ผมมีข้อมูล พร้อมที่จะขึ้นศาลเพราะเอาหลักฐานไปเปิดได้ ผมไม่แน่ใจว่าคนข้างๆของผมนะเช็คโทรศัพท์มือถือในระหว่างที่เราสนทนากัน ใช่ ค่อนข้างหนักเพราะว่าล่าสุดนี้ข่าวล่ามาแรง ใช่ไหม ข่าวล่ามาแรงนี่เพิ่งมาเนี่ยผมอ่านนี่สำนักงานกกตฟังนะคุณผู้ชมเพิ่งมาสดๆร้อนๆสำนักงานกกตแจ้งความดำเนินคดีกรณีเอกสารความ ไม่ต้ เห็ อน งชี้ รองเลขาธิการอย่างนี้เลย เอาแจ้งยิ่งชีพเหรอ เขาไม่ได้บอกว่าแจ้งใคร เดี๋ยว แต่ผมกำลังอ่านให้คุณฟัง ครับ ผมเลยชี้ไปทางนั้นแต่ถ้าสมมติผมถือแท็บเล็ตฝั่งนี้ผมก็จะชี้ไปทางนี้ อ๋อชี้มา แต่ว่าผมถือฝั่งนี้ผมก็เลย เขายังไม่ได้บอกเขาแจ้งใคร วันนี้นายคันชิตเจริญอินทร์นะฮะรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง เข้าแจ้งความณกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อดำเนินคดีนะตามกฎหมายกรณีไอลอเผยแพร่เอกสารความเห็นของนายคันชิตเจริญอินทร์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่แทนนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่เกี่ยวข้องกับคดีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว ครับ การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปเพื่อให้ข้อเท็จจริง ได้รับการตรวจสอบตามกระบวนการของกฎหมาย และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยยึดหลักความถูกต้องโปร่งใสและเป็นไปตามกฎหมาย สุดยอด เพื่อดำเนินการตามกฎหมายกรณีไอลอแต่เขาไม่ได้บอกว่าดำเนินคดีกับใคร ไม่เขาดำเนินคดีกับผมไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด เอาเป็นว่า เหรอแล้ว นี่คือ แล้วดำเนินตามกฎหมายใครอ่ะ ไม่รู้ กรณีไอลอเผยแพร่ เอาเป็นว่าข่าวนี้แปลว่าสิ่งที่ผมมีในมือความเห็นรองเลขาธิการเป็นเรื่องจริงนะครับ ซึ่งก็คือความเห็นที่สั่งฟ้องท่านนภินทรนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นความจริงและบ่ายสามนี่บ่ายสามยัง4 โมงแล้ว 4 โมง บ่ายสามวันนี้ผมเพิ่งเปิดอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับความเห็นของเลขากกตก็คือสั่งฟ้องสวทั้ง136 คนที่มีหมายเลขของเขาอยู่ในโพยนะครับโดยผมอ่านแล้วผมก็คอยตามนะเหตุผลเขาดีมากนะครับก็คือเขาให้เหตุผลว่าก็ท่านมีหมายเลขอยู่ในโพยแล้วโพยเนี้ยก็มีพยานเนี่ยเอามาให้พยานหลายคนเลยจากหลายจังหวัดเลย ก็บอกว่าไอ้ที่ทำโพยเนี่ยได้ผลประโยชน์ตอบแทนมีคนจ่ายเงินอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนที่มีหมายเลขอยู่ในโพยเนี่ยใครมันจะไปเอาหมายเลขคุณใส่ไปให้ฟรีๆนะครับจึงเชื่อว่าทุกคนที่มีหมายเลขอยู่ในโพยเนี่ยอยู่ในขบวนการการโกงครั้งนี้ด้วยต้องสั่งฟ้องทั้งหมดทั้งแผงนะครับเนี่ยรองเลขากกตเห็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงยืนยันว่ามีหลักฐานมากมายมีเหตุอันควรเชื่ออันควรฟ้องได้มากมายนะครับส่วนการเปิดเผยข้อมูลในการสืบสวนสอบสวนก็ไม่ได้มีกฎหมายใดบอกว่าเป็นความผิดนะครับถกเถียงกันได้ครับว่าควรหรือไม่ควรมีหลายท่านบอกผมว่าไม่ควร ผมก็ยืนยันว่าโดยหลักของกฎหมายโดยหลักทั่วไปไม่ได้เขียนไว้ในมาตราไหนนะครับระหว่างการสืบสวนสอบสวนยังไม่เสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาเผยแพร่เลยเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีเสียรูปคดีก็คือไอ้พยานปากหลังอ่ะมันจะรู้ว่าคุณมีอะไรในมือบ้างแล้วมันจะไปเตรียมกันให้มันโกหกนะแต่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นี่สอบสวนเสร็จหมดแล้ว เรียบร้อย พยานไม่มีใครกำลังจะเบิกความทุกคนเบิกความเสร็จหมดแล้วมันเสร็จเป็น 90,000 หน้ามันอยู่ในมือมันนิ่งแล้วอ่ะไม่มีกฎหมายอะไรห้ามครับ โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมในช่วงท้ายกลับมาที่เรื่องของเสวนานะครับท่านสาธิตครับในช่วงท้ายของงานเสวนาถอดรหัสวิกฤตศรัทธาองค์กรอิสระนะครับคุณวัดติงสมิธซึ่งท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาท่านบอกงี้นะฮะท่านบอกว่าหากกกตไม่ส่งเรื่องไปให้ศาลฎีกาวินิจฉัยทุกอย่างถึงทางตันท่านพูดอย่างนี้นะฮะแต่ถ้ากกตตัดสินใจส่งไปแล้วขั้นต่ำที่ท่านยอมรับได้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะต้องส่งฟ้องอย่างน้อย120 คนอย่างน้อยนะฮะ120 คนซึ่งท่านวัดนะบอกงี้6 คนแรกของทุกกลุ่มหัวทั้งนั้น มาเถียงกับผมหลังไมค์ไหมล่ะมาสิ6 คนแรกของทุกกลุ่มหัวทั้งนั้นและส่งฟ้องอย่างน้อย120 คนแปลว่าอะไรฮะแปลว่า6 คนแรกของแต่ละกลุ่มมีกี่กลุ่มครับ20 กลุ่ม6 คูณ 20 เท่ากับอะไรเท่ากับ120 คนและท่านบอกด้วยนะว่าท่านมีหลักฐานการหัวด้วยเอาละสิครับคุณผู้ชมนี่คือระดับอดีตผู้พิพากษามาเปิดเผยข้อมูลนี้เองเลยพักสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology นิทานเรื่อง ฝันดีกับตุ่มใส ณ โรงเรียนหมู่บ้านแห่งปัญญา น้องฝันดี ลูกกระต่ายน้อยแสนใจดีหิ้วกระติกน้ำเบอร์รี่สีแดงที่ดูน่ากินมาโรงเรียน น้ำในกระติกดูน่ากินจัง ขอพวกเราชิมหน่อยได้ไหม น้องฝันดีกำลังจะเปิดฝากระติกแบ่งให้เพื่อน แต่เอ๊ะ น้องฝันดีรู้สึกมีไข้ เจ็บจี๊ดๆในลำคอ แถมพอแบมือออกดู ก็เห็นตุ่มใสเล็กๆกระจายอยู่บนฝ่ามือด้วย ถ้าไม่ให้เพื่อนกินเพื่อนจะโกรธไหมนะ แต่ถ้าให้เพื่อนกินเพื่อนต้องเจ็บคอเหมือนเราแน่ๆเลย น้องฝันดีจึงตัดสินใจเก็บกระติกน้ำเข้ากระเป๋าทันที ขอโทษนะเพื่อนๆ ฝันดีเป็นตุ่มใส แบ่งน้ำไม่ได้กลัวติดเชื้อ ไว้หายดีค่อยกินด้วยกันใหม่นะ คุณครูรีบแยกน้องฝันดีไปพักผ่อน และแจ้งคุณพ่อคุณแม่ให้มารับไปหาหมอ ตลอด1 สัปดาห์ที่น้องฝันดีหยุดเรียนไปรักษาตัว เพื่อนๆในห้องไม่มีใครติดโรคมือเท้าปากเลยสักคนเดียว เมื่อน้องฝันดีหายดีและกลับมาโรงเรียน เพื่อนๆต่างพา สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ คุณเป๋ายิ่งชีพนะฮะกับคุณสาธิตนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อก่อนเบรกนะฮะบอกว่าในเวทีเสวนาช่วงท้ายๆนะคุณวัดติงสมิธฮะซึ่งท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาอาวุโสศาลฎีกาเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าท่านเต็มไปด้วยความรู้นะฮะประสบการณ์อย่างยิ่งนะฮะท่านบอกว่า6 คนแรกของทุกกลุ่มหัวทั้งนั้น นี่คือเป็นคำพูดที่ตรงที่สุดไม่รู้จะตรงไงแล้วนะ 20 กลุ่ม 6 คนแรกของแต่ละกลุ่มเท่ากับว่า120 คนเอาว่าในทุกคนที่พูดมาด้วยอันนี้ตรงสุด แล้วท่านบอกว่าท่านมีหลักฐานการหัวด้วยเฮ้ยท่านมีหลักฐานการหัวนะ คุณสาธิตอันนี้คือเป็นการบอกให้ประชาชนตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีการหัว อันนี้เป็นคำพูดของอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกานะครับแล้วเคยเป็นประธานคณะกรรมการปปทแล้วเป็นประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นนักวิชาการด้านกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้นผมว่าเขาพิเคราะห์มาชัดเจน ทั้งข้อเท็จจริงทั้งข้อกฎหมาย แล้วก็ชี้ออกมา ซึ่งหลักนี้ผมว่าแย้งยาก เพราะฉะนั้นมันมีผลไปถึงการตัดสินใจกกตนะครับถ้าคุณจะแย้งหลักนี้คุณจะแย้งยังไง และท่านวัดเนี่ยไม่ส้มแน่นอน ไม่ใช่พวกเดียวกันกับส้มกับผมแน่นอน ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นอะไรตรงกันเลย มีเรื่องนี้เห็นตรงกันแล้วครับ แต่ท่านวัดท่านสู้นะท่านบอกว่าเฮ้ยผมอาจจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทอะไรก็แล้วแต่ ต้องฟ้องมาเลย ฟ้องมาเลยท่านพร้อมที่จะไปท่านพร้อมสู้อ่ะผมเรียนขยายต่อจากท่านวัดอย่างนี้ เชิญ นะครับสว6 คนแรกของทุกกลุ่มเนี่ยมีคะแนนเยอะไปผิดปกติคุณมีข้อมูลไหมมีดิถ้ามีสไลด์ต้นๆเลยครับเขาเรียกว่ากลุ่มคะแนนล้นกระดานคือได้คะแนนเยอะมากเยอะเกินไป โดยระบบเนี่ยเราคิดว่าคนหนึ่งมันไม่ควรได้คะแนนเกิน 50กกตก็ออกแบบติ๊กคะแนนเนี่ยมา
50 คะแนนวันจริงเนี่ยปรากฏว่าไอ้6คนแรกของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันเกิน50 คะแน เกิ น นกระดาน ได้เยอะมาก แล้วก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็มีหมายเลขกันอยู่ในโพยที่พยานเอามาให้ว่าเนี่ยมันมีคนจ้างให้กาตามนี้ตามนี้ แล้วพอดูบัตรที่เลือกแต่ละใบออกมาก็พบว่าเวลาคนเขียนหมายเลขมันเขียนตรงกันทุกใบเป็น10 ใบเนี่ยเขียนตรงกันโดยเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเขียนตรงกันเป๊ะเลยดูแล้วมันบังเอิญไม่ได้นะครับโอกาสที่2 ใบจะเขียนออกมาตรงกันโดยบังเอิญแบบใจพอดีใจตรงกันเนี่ยคือ1 ใน 5,000 ล้านพูดล้าน3 ครั้ง1 ใน 5,000 ล้านแต่ว่าแต่ละกลุ่มมันตรงกันเป็น10 ใบแล้วมันตรงกันตามโพยและไอ้คน6 คนแรกมันได้คะแนนเยอะล้นกระดานไปเนี่ยมันปกติไม่ได้หรอกครับคือถ้าผมเป็นกกตแล้วผมคิดว่าถ้าใครเป็นกกตที่ซื่อสัตย์สุจริตแค่เห็นผลการเลือกวันที่26 มิถุนายน 67เนี่ยต้องไม่รับรองผลแล้วไอ้ที่ยาวมา2 ปีเนี่ยมันเกินไปเยอะแล้วเอาแค่นี้เลยนะไม่ต้องมีสำนวน DSI ไม่ต้องมีสำนวนอะไรนะ คุณดูไอ้บัตรที่มันเหมือนกันคุณดูคะแนนของไอ้6 คนแรกที่มัน6 คนเท่ากันทุกกลุ่มมันจะเป็นยังไงพอดีเป๊ะเลย6 คนเท่ากันเนี่ยแค่นี้มันก็รู้แล้วว่าการเลือกสวเนี่ยมันไม่ปกตินะครับส่วนไอ้สำนวนที่มันมีพยานมีอะไรมาให้การเนี่ยถึงจะชี้ไปว่าไอ้ข้างหลังกว่ามันจะกาออกมาแบบนี้เนี่ยใครเป็นคนบงการใครเป็นคนจ่ายเงินใครเป็นคนพาใครไปคุยกับใครครับท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณสาธิตครับเอาแหละผมเข้าใจนะคุณยิ่งชีพกับข้อมูลต่างๆนี่เขาบอกแค่บางส่วนนะที่ออกมาเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยพยานมันควรเชื่อได้ว่าแล้วถูกต้องไหมควรเชื่อได้ว่าเพราะฉะนั้นส่งสารฎีกาเถอะอันนี้คือผมว่ากันตามเนื้อผ้า ครับ กลางๆนะครับผมเปิดพื้นที่ให้กับทุกฝ่ายนะครับแม้แต่กกตเองถ้าอยากจะมาในรายการก็ให้เกียรตินะฮะก็เรียนเชิญนะครับแต่มันก็นำมาสู่คำถามว่าสุดท้ายท่านสาธิตสุดท้ายสมมติเกิดไม่สั่งไม่ฟ้องมันก็จบไงแล้วยังไงหลักฐานต่างๆออกมามันก็จบใช่ไหมมันก็ทางตันจบอยู่แค่นี้กกตไม่ยอม อันนี้ตรงกับที่คุณวัดพูดเลยว่า ถ้าไม่ฟ้องนี่คือตัน ก็จบเลยไงตันก็คือหมายความว่าการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระเนี่ยก็จะมีเหตุที่ทำให้เชื่อได้อีกว่าเป็นการทำหน้าที่โดยสุจริตหรือไม่ถ้าข้อเท็จจริงที่มันปรากฏออกมาแบบนี้เพราะคุณวัดพูดในเวทีวันนี้ชัดมากบอกว่าแค่สำนวนที่มันยาวมา2 ปีแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุอันควรสงสัยได้แล้วว่าคุณเก็บสำนวนไว้ยาวนานขนาดนี้เนี่ยแต่อย่าเอาความรู้สึกสิครับไม่เอาข้อเท็จจริงนี่ข้อเท็จจริงสำนวนนี้เก็บมา2 ปีแล้วนะครับและยังไม่ฟ้องเนี่ยไอ้นี่ก็มีเหตุอันควรสงสัยที่ต้องส่งสารได้แล้วนี่คำพูดนี้มันชี้ชัดเอาง่ายๆไอ้กตฟ้อง 1,700 กว่าคนอะที่บอกว่าผู้สมัครรับรองคุณสมบัติเป็นเท็จคุณเก็บไว้ตั้ง2 ปีดองไว้ทำไมอุ้ยมัน 1,700 กว่าคนนะมันเห็นมาตั้งแต่วันแรกแล้วที่สมัครเพราะนี่คือการตรวจสอบคุณสมบัติขั้นต้นที่มีการเซ็นรับรองคุณสมบัติตัวเองเนี่ยใครเซ็นรับรองแล้วแต่ว่าคุณไปผิดคุณสมบัติก็แปลว่าคุณรับรองเป็นเท็จซึ่งอันนี้ก็แสดงว่ามันผิดกฎหมายทำไมเก็บไว้ตั้ง2 ปีเอาง่ายสุดนะครับคำถามทั้งหมดเนี่ยมันไปสู่กกต1เก็บไว้นานแล้วก็พอข้อเท็จจริงเปิดออกมาเนี่ยกูรูทั้งหลายในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญอดีตผู้พิพากษานักวิชาการทั้งหลายออกมาบอกว่ามันมีเหตุเพียงพอแล้วที่ควรสงสัยที่ต้องส่งไปศาลฎีกาเพื่อที่จะพิสูจน์ได้ปราศจากข้อสงสัยซะมีแค่นี้แหละครับผมว่านะครับถ้าไม่ส่งคือตัดตอนพูดง่ายๆคือชึบไม่ฟ้องใครเลยนี่คดีเป็นหางว่าวแน่งานนี้ก็ไม่เป็นไรฟันธงเลยว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมพร้อมอย่างเงี้ยสมมติว่าพร้อมก็มาสิก็ฟ้องคดีนี้มันไม่ได้ไปแค่ตัวกตเนาะผมว่ามันไปลากยาวไปถึงเรื่องหรือองค์กรอิสระนะไปไกลแน่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะไปไกลแน่นอนครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอให้ผมหน่อยครับเทลโรดี้ทุกท่านใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวเราไปรอกันที่ออนไลน์ก่อนเลยนะฮะเพราะเดี๋ยวประมาณสักนาทีกว่าเดี๋ยวจะไปที่ออนไลน์นะครับแต่เหลือไปเห็นเมื่อประมาณสัก5 นาทีที่แล้ว4 นาทีที่แล้วเหรอแต่ตอนนี้มันเขียน5 นาทีอ่ะนี่ใครเขาจะไปโพสอะไรเขาอยู่ในรายการเขาจะเป็นนี่ไงคุณนั่งอยู่ในรายการอ่ะคุณนั่งอยู่ในรายการนะคนนี้อ่ะคนนี้นะอะไรอ่ะคุณเดี๋ยวก่อนผมอ่านให้ฟังคุณพจน์บอกว่าความเห็นเลขาความรอให้คุณไอก่อนให้คุณไอก่อนอันนี้ไม่ใช่ไอคุกใช่ไหมคุกอ๋อไอรออ๋อไอรอไม่ใช่ไอคุกใช่ไหมไม่ใช่นะโอเคคุณอย่าล้อไม่รู้แหละโพสต์การด้วยโดนล้อแล้วยิ่งชีพอัชชานนท์นะฮะเขียนว่าความเห็นเลขากกตลงนามโดยรองเลขาให้สั่งฟ้องสวสีน้ำเงิน130 คนที่มีหมายเลขในโพยกกตชุดใหญ่จะกล้าไม่ฟ้องใครเชียวเหรอครับ
ตั้งเป็นคำถามครับ จัดไปคุณผู้ชมสแกนQR Code หน้าจอ YouTube เทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียง เดี๋ยวเราไปไอกันต่อในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมเรามีโพยด้วยไม่ใช่โพยใช่ไหมโพไม่ใช่โพยแหมทำเรื่องนี้จน ขอเชิญประชาชนช่วยกันทำโพยนะครับ ทำโพเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงนะครับสำหรับทีวีคุณยิ่งชีพขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาธิตขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับโอ้ยตายตลกไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เขาได้ยินนะเนี่ย เขาให้บอกให้คิดคำด่าใหม่อย่างงี้ไหม ครีเอทีฟกันหน่อยครับโอเคครับ ไป ผมขออนุญาตสุขานิดนึง มีคนเห็นด้วยกับผมและลื้อองค์กรอิสระ กลัวประชาชนเขาตามไม่ แต่ ทัน ความรู้สึก ก็เลยโพส คน ต์ ต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันลงเยอะนะ ครับ กระทั่งทางใต้นะ ซึ่งดำนุนรัฐธรรมนูญมาตลอดนะ อืม ลงเยอะมาก จากเรื่องส จาก ว เรื่องนี้ อ๋อดีครับดีครับ พี่สาธิตว่าตอนนี้ความรู้สึกอึดอัดของคนนี่มันจะเท่ากับช่วงปี 56ไหมครับ ยังไม่ถึง ยังเนอะ แต่ว่าเยอะ คือมันบวกมาอย่างเรื่องเศรษฐกิจนะพี่ว่านะ อืม เรื่องพวกเนี้ยมันเพียงแต่เติมความหงุดหงิดเดิมที่มีอยู่ในใจเนี่ย อืม ให้มันหนักขึ้น ใช่ แล้วคนก็โทษไปที่ชัดแล้วตอนเนี้ยพอยิ่งเรื่องสวเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงทำเหี้ยเนี่ยมันจะไปอย่างนั้นนะครับ ทางใต้แรงนะตอนนี้ เนี่ยรายการเนี้ยพี่สาธิตมันชอบมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็มัวแต่อ่าน ผมก็ลืมจะพูดอะไร ไอ้มอนิเตอร์เนี่ยเหรอ ใช่ มันสนุกไง มีคำถามว่าคุณเป๋าเคยเก็บเรื่องสวไปฝันบ้างไหมครับ นี่คนฟังอยู่ไหม ตลอดเลย นอนยังไงดีกว่า นอนยังไงให้ไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ในหัว โอเค พร้อมนะครับ 5 4 3 2 กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะครับ ท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตย แล้วก็ผู้อำนวยการไอรอนะครับคุณยิ่งชีพอัจฉานนท์นะฮะคุณเป๋าคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับทินตัวจริงมานั่งแล้วนะฮะวันนี้ทินปลอมไปแล้วนะฮะโหวตกันหน่อยนะฮะไม่ใช่โพยนะแต่เป็นโหวตนะโพยนะฮะเราถามคุณนะครับในรายการไม่มีผลทางกฎหมายใดทั้งสิ้นนะแต่อยากรู้ว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่คิดเห็นอย่างไรคุณสนใจข่าวหัวสวมากน้อยเพียงใดสนใจมากติดตามข่าวทุกวัน หรือเฉยๆดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับหรือไม่ได้สนใจเลยอยากจะรู้ฮะคุณผู้ชมว่าคิดเห็นอย่างไร 2,000 กว่าโหวตแล้วผมวันนี้ขอสัก 3,000 นะถ้าไปถึง 4,000 โหวตได้เนี่ยโอ้โห ถ้าเขา จะ คอ รัก ควายไม่สนใจเขาไม่กดไหมครับ แต่มีคนกดเหมือนกัน โอเค คือเขาอาจจะเข้ามาดูแล้วมันคุยอะไรกันอยู่ว่าไอ้3 คนนี้ไม่สนใจไว้ยปึ้ ฟังเป็นเรื่องกดคอควายแล้วออก ไปเลยไป แต่ถ้ากดคอควายแล้วฟังจนจบก็โอเค นี่คุณ ครับ คุณเคยได้ติดตามผมขออนุญาตท่านสาธิตนะฮะคุณยิ่งชีพคุณเคยได้ติดตามการสัมภาษณ์ของอาจารย์ธนพรอาจารย์จ๊ะที่ไปออกรายการหลังๆมาแล้วโดยเฉพาะมานั่งในรายการถกไม่เถียงแล้วบอกว่าคุณระวังนะคนที่เข้าคุกก่อนเนี่ยอาจจะเป็นคุณไอเต็มกับคุณไอรอยิ่งชีพเนี่ย เห็นโค้ดอยู่แต่ว่าไม่ได้ฟังครับ มีโอกาสที่คุณจะติดคุกก่อนไหม ตอนนี้ยังน้อยมากยังน้อยมาก ยกเว้นเสียแต่ว่ายกอย่างนี้นะถ้าตามข้อกฎหมายถ้าประเทศนี้ใช้กฎหมายตรงไปตรงมาตามหลักนิติธรรมนิติรัฐผมมั่นใจผมไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างที่ผมทำมานะครับส่วนถ้าจะมีการใช้กฎหมายกลั่นแกล้งกันแล้วบังคับใช้อย่างไม่เป็นธรรมเพราะมีเส้นสายทางการเมืองก็ติดคุกได้ ก็ติดคุกได้ก็เดี๋ยวรอดูครับผม ตกลงเอาตรงๆอ่ะคือคุณโดนหมายอะไรมาหรือยังถามแบบ ยังไม่ได้รับหมายอะไรเลยครับ
ครับถ้าเกี่ยวกับสวอะไรพวกนี้นะไม่มีคดี เหรอ ครับแต่ว่าเป็นปกตินะครับคุณทินและท่านผู้ชมก็คือสมมุติเขาแจ้งความผมปลายเดือนกรกฎาคมกว่าตำรวจจะรวบรวมสำนวนแล้วออกหมายเรียกถ้าตำรวจแบบไม่โดนเร่งนะตำรวจสนทั่วๆไปเนี่ยก็ 2-3 เดือนครับไม่เร็วอยู่แล้วครับแต่ถ้าโดนเร่งถ้ามันมาแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแปลว่าตำรวจโดนเร่งครับ แสดงว่าถ้าเราคาดการณ์ถ้าไม่ได้โดนเร่งเนี่ยถ้ามีจริงๆถ้ามีฟ้องจริงๆนี่คืออาจจะโดนหมายประมาณสักเดือนกันยา ครับ ประมาณ ใช่ครับ เก่าหัว ใช่ครับ ไปหลายจังหวัดเลยนะ ถ้าหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยนะนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็อีก 2-3 เดือนถึงจะได้รับครับ ไปหลายจังหวัดเลยอ่ะคุณผู้ชมมาพูดคุยกันต่อนะครับจริงๆผมก็ติดเรียกอาจารย์อภิสิทธิ์นะท่านอดีตนายกนะฮะท่านก็เป็นอาจารย์นะอาจารย์อภิสิทธิ์ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดอยู่แล้วนะ บนเวทีท่านอภิสิทธิ์เขาพูดอะไรยังไงบ้างไหมฮะที่เป็นจุดที่น่าสนใจที่คุณสาธิตอยากจะสื่อ คือ สาร คุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องวิกฤตองค์กรอิสระ แล้วก็พูดถึงเคสต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็มามีประเด็นหนึ่งสำหรับส่วนตัวผมนะที่น่าสนใจก็คือท่านพูดเรื่องหัวสวคือท่านพูดถึงองค์กรอิสระว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันออกแบบองค์กรอิสระนี่เขาให้สวเป็นคนเลือกองค์กรอิสระเขาก็ตั้งโจทย์ว่าถ้าพรรคการเมืองเนี่ยสามารถที่จะพูดง่ายคือครอบงำสวได้ แล้วสวที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ไปเลือกกรรมการในองค์กรอิสระ ซึ่งโดยหลักต้องไปตรวจสอบนักการเมือง มันก็เกิดการไม่สามารถตรวจสอบได้ แล้วถ้าพรรคการเมืองนั้นไปมีอำนาจเป็นฝ่ายบริหาร แล้วพอจะตรวจสอบปปชอย่างรัฐธรรมนูญ236สสต้องส่งเรื่องผ่านประธานรัฐสภาก็เป็นคนของพรรคการเมืองที่มีอำนาจนิติบัญญัติอยู่อีก แล้วพอเกิดกรณีขึ้นมาองค์กรอิสระก็ไม่ยื่นเรื่องไปยังศาลเพื่อตรวจสอบอีกเนี่ยอันนี้จะถือว่าคำถามนะเป็นการใช้สิทธิ์ล้มล้างการปกครองหรือไม่นี่โจทย์ใหญ่มากนะครับประเด็นนี้ผมฟังนี่ผมตาโตมากว่าเฮ้ยผมอันนี้คิดไปเองเนาะเกิดสมมติอีก2 วันกต.ตัดชึบไม่ฟ้องใครเลยมันจะเข้าสมมติฐานนี้ไหมคือทั้งหมดเนี่ยใช้สิทธิ์ในการทำหน้าที่เนี่ยกลายเป็นการล้มล้างการปกครอง นี่ประเด็นใหม่เลยนะเนี่ย นี่ประเด็นใหม่เลยครับแล้วเป็นประเด็นใหญ่ด้วย แล้วเรื่องนี้นี่ผมคิดว่า หลายคนที่ฟังนี่อาจจะทำให้หลายคนคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยสามารถยื่นฟ้องเรื่องล้มล้างการปกครองได้หรือเปล่าเป็นคำถามนาทีนี้เนี่ยครับดมอย่าดมไปด้วยนาทีนี้เนี่ยผมคิดว่าโอกาสในการความเห็นเรื่องการปฏิรูปองค์กรอิสระเนี่ยน่าจะเห็นตรงกันหมดไปแน่นะครับเอาจริงๆแม้แต่หลายท่านของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่เคยเสวนากันช่วงทำประชามติเนี่ยก็เห็นด้วยว่าที่มาองค์กรอิสระเนี่ยไม่ได้เป็นอิสระนะครับแล้วมีปัญหาเพียงแต่ว่าการจะปฏิรูปเรื่องนี้ก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องได้เสียงสว1 ใน 3 67 คนนะครับและจะแก้เป็นอะไรคำถามคือจะแก้เป็นอะไรถ้าแก้เป็นอะไรที่เขาดูแล้วเขาคุมไม่ได้เขาก็ไม่โหวตให้มันก็ต้องแก้เป็นอะไรสักอย่างที่เขาจะคุมได้อีกเนี่ยมันก็วนลูปอย่างเงี้ยนะมันออกไม่ได้ผมถึงบอกว่าไอ้ยกเนี่ยไอ้สั่งฟ้องสวนี่จึงสำคัญคือต้องให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนแล้วเราค่อยมาแก้กันถ้าสั่งฟ้องศาลฎีการับนะครับสว136 คนหยุดปฏิบัติหน้าที่คราวนี้เรามาดูโมเดลกันองค์กรอิสระที่ดีกว่านี้สสรที่มาของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมาจากไหนระบบเลือกสวที่ดีควรจะเป็นอย่างไรค่อยมาคุยกันโดยปราศจากอำนาจของคนกลุ่มนี้ก่อนนะครับแต่ตราบใดที่เขายังนั่งอยู่เนี่ยจะเสนอยังไงจะผ่านนะประท้วงตากแดดไม่รู้จะผ่านยังไงครับน่าคิดคุณอภิสิทธิ์เปิดประเด็นใหม่อีกบอกว่าทุกคนที่นั่งบนเวทีนี้เห็นด้วยกันหมดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าออกแบบสสรให้ดีระวังเจอหัวสสรอีกรอบหนึ่งทุกคนบอกโหจะเอางั้นอีกเหรอแต่อาจารย์บวรศักดิ์เสนอไว้ประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะว่าสมมติให้สวเลือกองค์กรอิสระนี่เอาเป็นรัฐสภาได้ไหมคือรวมสสด้วยแต่แทนที่ให้โหวตกันแบบเสียงข้างมากเนาะให้แยกเป็นกลุ่มฝ่ายค้านกลุ่มอะไรว่าไปนะทุกคนก็มีสิทธิ์เสนอจะทำให้กรรมการในองค์กรอิสระนี้มาจากตัวแทนทุกกลุ่มอันนี้ก็เป็นความเห็นของท่านเนาะแต่มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อว่าในมีความชัดเจนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งความเชื่อผมนะครับถ้าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยแน่นอนที่สุดครับผมว่าเรื่อง
หรือองค์กรอิสระเนี่ยผมว่าหลายฝ่ายที่เป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในเรื่องนี้ ตั้งแต่อดีตผู้ร่างรัฐธรรมนูญอดีตผู้พิพากษานักวิชาการคนอยู่ในกรรมการองค์กรอิสระส่วนมากเนี่ยคิดว่าถึงเวลาแล้วเพราะว่าองค์กรอิสระก็ต้องถูกตรวจสอบถ่วงดุลเช่นเดียวกันนะครับ จะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือจะเรียกว่าองค์กรไม่อิสระก็ได้ พอไปเรียกว่าองค์กรอิสระจะไปรู้ทำไมเขาไม่อิสระองค์กรทั้งหลายตอนนี้มีที่มาไม่อิสระนะครับ อ่ะอย่างนี้ผมถามอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะฮะเรื่องของศาลฎีกา ครับ ยังไงก็ได้แหละ สวชุดนี้ หรือแม้แต่ใครที่อยู่เบื้องหลังผมไม่รู้นะไม่อยากจะให้ไปถึงศาลฎีกา ครับ เขากลัวศาลฎีกาใช่หรือไม่ถ้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไปศาลฎีกาจริงๆผมเดาว่าก็คุมยากแต่นอกเหนือจากการคุมแล้วเนี่ยถ้าส่งฟ้องนะครับแล้วศาลรับฟ้องสวต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โอเคนั่นหนึ่งแล้ว สสไม่ต้องนะครับท่านนายกรัฐบาลภูมิใจไทยนี่เดินต่อได้นะครับยกเว้นศาลสั่งเป็นพิเศษแต่ศาลอาจจะไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านก็ทำงานต่อไปรัฐมนตรีอะไรก็ทำงานต่อไปแต่สิ่งที่เขาน่าจะกลัวก็คือว่าหลักฐานทั้งหมดที่เราพูดกันมาเยอะกว่านี้อีกเยอะจะถูกนำเสนอนะครับพยานทั้งหลายที่ว่าพยานที่ผ่านมาไปพูดที่สภามาพูดตามรายการทีวีเดี๋ยวเขาจะไม่ให้การในศาลนะครับไอ้ที่ผมว่ามีสำนวนเป็นปึกๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกนำเสนอทีละอันโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไอ้หลอกโทรศัพท์เนี่ย ผมได้มานิดเดียวเดี๋ยวคราวนี้ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเขาจะไปเบิกความและว่าหลอกได้มายังไงแล้วมันมีความหมายว่าอะไรใครโทรไม่โทรอะไรยังไงทุกอย่างเปิดเผยคราวนี้เต็มครับผมเขาเลยไม่อยากจะไปศาลฎีกา ตัดสินยังไงไม่รู้ตัดสินยังไงไม่รู้แต่แฉหมดครับที่ศาล ที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมตรงนี้ไหมคือยังไงก็ได้ยื้อไม่ให้ไปศาลฎีกาถ้าไปปุ๊บเนี่ยอาจจะพังกันทั้งหมดแล้วก็มีคนคิดว่าถ้าไปศาลฎีกาเนี่ยอาจจะโดนเรื่องของการถูกประหารชีวิตทางการเมืองโดนตัดสิทธิทางการเมืองคือเรื่องนี้ถ้าไปศาลฎีกาไม่ว่าไปกี่คนเนาะผมว่าเรื่องนี้มันเป็นกระบวนการมันโยงได้หมดเลยแล้วถ้าไปหมดนะครับหนึ่งอย่างที่ยิ่งชีพพูดก็คือมันมีการเปิดโปงกระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นใครพัวพันตรงนั้นผิดถูกไม่รู้อะแต่พอคนดูรู้เนี่ยเรื่องทั้งหมดมันจะถูกตัดสินโดยประชาชนก่อนซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากแล้วทั้งสวทั้งพรรคการเมืองเนี่ยมันต้องอิงฐานอำนาจประชาชนทั้งนั้นแล้วถ้าเกิดตัดสินมีความผิดด้วยนี่พรรคการเมืองมันจะไปพันเรื่องกฎหมายพรรคการเมืองไปเรื่องยุบพรรคไปอะไรต่อมีอะไรอีกยาวนะครับก็กลัวเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่บางฝ่ายพยายามที่จะตัดตอนไม่ให้ไปถึงศาลฎีกาได้ซึ่งในขณะนี้สิ่งที่เราพูดกันหมดนี่ก็คือดูเหมือนความหวังจะอยู่ที่ศาลสถิตยุติธรรมเพราะฉะนั้นการไปถึงตรงนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยความจริงมันต้องปรากฏเพราะฉะนั้นพอความจริงมันต้องปรากฏเนี่ยคนซึ่งทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเอาไว้ก็ย่อมไม่อยากให้ความจริงปรากฏอันนี้เป็นเรื่องปกติส่วนใครที่ไม่อยากจะให้ไปศาลฎีกากลุ่มก้อนไหนอะไรยังไงไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผ่านมามีคดีจากคนของพรรคสีน้ำเงินอย่างน้อย5คนคุณผู้ชมครับถูกประหารชีวิตทางการเมืองก็คือหมายความว่าโดนตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตจากศาลฎีกานะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นข้อมูลที่มันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้สันทัดกรณีก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะที่ไม่อยากไปศาลฎีกาเพราะอาจจะกลัวเรื่องนี้หรือเปล่านะครับมีทั้งหมด5ท่านนะครับ1ท่านก็คืออดีตสสนครพนมอดีตรองประธานสภาข้อหาครอบครองที่ดินรัฐป่าดงพระทายจังหวัดนครพนมก็คือคุณสุประชัยโพสุท่านที่2ครับคุณกนกวรรณวิลาวันซึ่งอดีตท่านเป็นสสปราจีนบุรีและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคดีอะไรฮะท่านโดนคดีบุกรุกที่ดินครอบครองพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ส่วนอีก3คนถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตข้อหาเสียบบัตรแทนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฉลองเทิดวีรพงศ์อดีตสสพัทลุงคุณภูมิสิทธิ์คงมีอดีตสสพัทลุงรวมถึงสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณนาทีรัชกิจประการ นอกจากนี้ยังมีสวด้วยนะครับที่โดนเรื่องของการเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง10 ปีจากการแอบอ้างใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์นะฮะก็คือคุณเกตกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกตเพราะฉะนั้นหมอเกตเคยมารายการเราด้วยใช่ไหมหมอเกตเคยมา เคยมาเคสอื่นนะโอเคช่วยชาวบ้านนี่แหละฮะก็เลยกลายเป็นว่าผู้สันทัดกรณีทางการเมืองก็มีการวิเคราะห์กันสื่อก็รายงานก็บอกเฮ้ยกลัวไปศาลฎีกาเพราะอย่างนี้หรือเปล่า ตั้งไว้เป็นคำถามแต่ที่แน่ๆผมไม่แน่ใจว่าคนเป่าเขาเอาสมองเขาแบ่งสมองของเขายังไงนะ ในระหว่างที่เราพูดคุยกันก็โพสต์อีกนะโ
พอแล้วเลิกโพสต์แล้วเมื่อกี้เบรกไง อ๋อคุณโพสต์อีกเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณโพสต์อะไรอีกเนี่ย กลัวประชาชนไม่เข้าใจก็เห็นคุณทินถามก็เลยเข้าใจว่าคนทั่วไปจะไม่เข้าใจก็เลยต้องชี้แจง เนี่ยโพสต์ล่าสุดเมื่อกี้น่ะไม่กี่นาทีที่แล้วบอกไม่ต้องตกใจนะครับ อ่านดีๆเขาบอกจะดำเนินคดีคนปล่อยข้อมูล ไม่ได้ดำเนินคดีต่อผมครับ เพราะไม่มีข้อกฎหมายใดให้ดำเนินคดีกับผมได้ครับ ผมโอเคไม่ต้องห่วง อย่างมากก็ไปไล่บี้ว่า คนข้างในนั้นใครปล่อย ซึ่งผมไม่บอกหรอก อ้าวใช่สิ บอกเขาโง่นะชอบมาตะล่อมถามมีหลายรายการแล้วชอบมาตะล่อมถามอันนั้นใช่ไหมนี่ใช่ไหมไม่บอกไม่ตอบ ผมไม่ตะล่อมถามแหละผมรู้อยู่แล้วยังไงแหล่งข่าวเป็นวงการสื่อก็จะรู้กันว่าเป็นสิ่งที่เราต้องปกป้องเขา ถูกต้องแล้วถ้าถามว่าคนนี้ใช่ไหมผมก็จะพูดไม่ถ้าไม่ใช่ผมก็จะไม่พูดนะเพราะถ้าไม่ใช่มันก็แปลว่าเขาก็จะไปไล่บี้ที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นไม่พูด เอาเป็นว่าเรียนประชาชนอย่างนี้ มันผมดูข้อกฎหมายแล้วมันไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับที่กกตจะต้องสั่งคือตามระเบียบกกตบอกว่าต้องสั่งภายใน90วันนับตั้งแต่ประชุมแรกนะครับซึ่งประชุมแรก8มิถุนายนนะครับดังนั้นมันก็จะนับไปมันจะไปจบ6กันยาครบ90วันแต่6กันยาวันอาทิตย์ดังนั้นก็ไม่เกินวันศุกร์หน้าวันศุกร์ที่4นะครับต้องสั่งใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งฟ้องก็ฟ้องไม่ฟ้องก็ไม่ฟ้องหรือฟ้องบางคนก็แล้วแต่ซึ่งนี่โอ้โหชี้เป็นชี้ตายเหลือเกินฮะจังหวะนี้นะชี้เป็นชี้ตายกว่าการโหวตแก้กฎหมายทีละเรื่องอีกนะครับถ้าสั่งไม่ฟ้องเลยเนี่ยผมกลัวเหลือเกินว่าคราวนี้นะครับติดปีกหมดครับก็คือทั้งสวทั้งบุคลากรของพรรคภูมิใจไทยที่ถูกตั้งข้อหาเนี่ยคราวนี้เขาออกมาคือตอนนี้เขาเงียบอยู่ไงหลายท่านเนี่ยที่เราพูดถึงชื่อเขาเงียบอยู่คราวนี้เขาออกมาแล้วคราวนี้ไอ้ที่ว่าจะฟ้องผมเนี่ยเขาจะเอาไอ้คำสั่งกกตเนี่ยเป็นฐานและคราวนี้เดินหน้าอัดพวกเราเละเทะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะสบายตัวครับเขาจะทำอะไรก็ได้โหวตอะไรก็ได้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องถูกใจเขาไม่งั้นแก้ไม่ได้นะครับแล้วก็จะเดาเลยว่าการจะมาลื้อระบบสวเนี่ยโหแทบเป็นไปไม่ได้นะครับปี72ถ้าต้องเลือกสวใหม่เนี่ยกลุ่มนี้เขาก็ล็อกเขาก็จะเลือกกกตด้วยเขาจะเลือกกกตมาจนครบเขาจะเลือกศาลรัฐธรรมนูญมาใหม่เขาจะเลือกคนเข้าไปเป็นองค์กรตรวจสอบทั้งหมดนะครับแล้วเราไม่รู้จริงว่าไม่ว่าจะเลือกตั้งสสหรือเลือกสวหรือเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเอาอะไรไปสู้เขาเพราะกรรมการเป็นของเขาไปหมดแล้วนะครับเนี่ยน้ำเงินจะเฟื่องฟูมากถ้าสัปดาห์หน้าเขาสั่งไม่ฟ้องหมดแล้วมีความเป็นไปได้ด้วยอย่างนี้นะคุณผู้ชมที่เราคาดการณ์นะคุณสาธิตก่อนหน้านี้ก็คือวันที่31สิงหาคมน่าจะเป็นวันที่เขาจะมีมติออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าดูจากที่คุณเป๋าพูดในระยะ90วันเขามีจนถึงวันที่6กันยาซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่คุณเป๋าพูดเนี่ยนั่นหมายความว่าวันที่เขาคงไม่มานั่งประกาศหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็เลยต้องถอยมาน่าจะเป็นถ้าเลทสุดจริงๆคือศุกร์วันที่4กันยายนเอาแหละจะมาทั้ง31หรือมา4กันยายนมันก็อยู่ในสัปดาห์เดียวกันน่ะแล้วเราก็ต้องรอลุ้นถูกต้องไหมฮะหรืออยู่ดีๆคิดว่าวันที่30เขาอาจจะโป้งมาเลยไหมปึ้งวันจันทร์เนี่ยเป็นไม่ได้หมดนะครับผมว่าเป็นไม่ได้หมดคือยิ่งช้าไปนะข้อเท็จจริงคดีนี้มันถูกเปิดออกมามากขึ้นโดยคนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยแล้วผมว่าคนในรัฐบาลออกอาการเยอะนะตอนนี้อ๋อเหรอฮะเราดู DSI รัฐมนตรียุติธรรมก็มาเล่นแบบเดียวกับกกตนี่ไงคือไปหาว่าเหมือนกับเฮ้ยเปิดไอ้นี่มันผิดนะโน่นนี่นั่นมันก็ปรามไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดง่ายๆเหมือนถ้าเป็นฟ้องก็เหมือนฟ้องปิดปากแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นวิธีการตอบโต้อย่างหนึ่งของคนที่เกี่ยวข้องเนาะซึ่งเป็นวิธีการที่โบราณมากนะเขาใช้กันวิธีการนี้นะสองนี่ผมว่าหลายคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ที่ถูกเปิดเผยนี่ก็ออกอาการกันหมดนะครับตอนนี้จริงๆออกอาการเหรอคิดมากไปหรือเปล่าเขาอาจจะเฉยๆชิวๆเพราะสุดท้ายยังไงเดี๋ยวขอให้ผมคิดมากเถอะ ผมว่าเขาให้สัมภาษณ์สับสนนิดหน่อยแต่ละคนนะกลับไปกลับมานะก็เรียนผมก็พูดอีกนิดหนึ่งมาแล้วพูดนิดหนึ่งวันนี้จะออกรายการสุดท้ายจะนอนละคือข้อเท็จจริงทั้งหมดในคดีนี้นะครับการโกงเลือกสวมันเป็นขบวนการใหญ่มากนะครับอาจจะต้องมีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยหลายพันหรืออาจจะถึงหมื่นคนรวมทั้งโหวตเตอร์ผู้จัดการดีลเลอร์ต่างๆที่ไปประสานงานเนี่ยข้อมูลมันเยอะมากนะครับไอ้คนที่มันยังไม่เปิดปากเนี่ยมันมีโอ้โหหลายพันนะครับแต่ที่เปิดปากแล้วกกต DSI รวบรวมข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามี 90,000 หน้าเนี่ยอาจจะเป็นแค่ประมาณสัก 10-20% ของข้อมูลทั้งหมดนะครับที่สาธารณะวันนี้รู้แล้วเนี่ยนิดเดียวถึง 2% ของข้อมูลทั้งหมดหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆเอาข้อมูลทั้งหมดมาเรียงเนี่ยมันก็จะยาวมากประชาชนก็จะตามไม่ทันขบวนการนี้เป็นขบวนการใหญ่มากนะครับการ ถ้าสุดท้ายเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าบางคนดันไปโอนเงินไปซื้อกระติบข้าวเหนียวไปกินหมูกระทะในช่วงวันเลือกเนี่ยผมว่ามันฟังไม่ขึ้นหรอกเราเห็นปรากฏการณ์แล้วว่าสวชุดนี้มีที่มาไม่ปกติคะแนนเลือกบัตรมันออกมาเหมือนกันแล้วพอเขาเข้าไปเป็นสวเขาก็โหวตเหมือนกันเขาก็แพ็กกันแน่นทำอะไรก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็มีท่านพิสิทธิ์ท่านเดียวออกมาเป็นตัวแทนทุกคนพูดอยู่ทุกอย่างถ้าทุกคนมันเป็นอิสระป่านนี้มันออกมากันหมดแล้วครับใครจะอธิบายอะไรก็ออกมาพูดไม่มีใครพูดอะไรเลยใช่ไหมครับก็พูดตรงๆก็คือพูดไม่ค่อยเป็นจะส่งท่านพิสิทธิ์ออกมานะครับพูดดีสุด นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเนี่ยท่านพิสิทธิ์นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เกรงอยู่บ้างว่าเดี๋ยวจะมีคนออกมาพูดว่าไม่มีออกโทรศัพท์ของผมไม่มีข้อมูลการเงินของผมนะครับดังนั้นผมไม่ผิดก็ผมก็เรียนว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับที่ระดับบนระดับหัวหน้าขบวนการเนี่ยมันจะต้องไปกดพร้อมเพย์ด้วยมือถือตัวเองไปให้ผู้สมัครสวทีละคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับคนที่จะทำผิดเขาต้องซ่อนเขาต้องจ่ายเงินสดเขาต้องฝากลูกน้องไปทำทีนี้ตอนนี้เนี่ยเอาเท่าที่เปิดออกมาสาธารณะนะครับผมไม่พูดสิ่งใหม่นะครับมันมีข้อมูลที่มันวิ่งไปถึงหน้าปากประตูของพรรคการเมืองเดียวคือพรรคภูมิใจไทยขบวนการที่มันจะใหญ่ขนาดนี้ได้แล้วมันจะกินพื้นที่หลายสิบจังหวัดได้เนี่ยมันต้องเป็นพรรคการเมืองอยู่แล้วคนธรรมดาทำไม่ได้ครับทีนี้เนี่ยมันพุ่งไปที่พรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวคือใครบอกว่าส้มหัวไม่แดงหัวไม่นะครับมันไม่มีมันไปไม่ถึงอะแต่เนี่ยเช่นผู้ช่วยของท่านชลัดราชกิจปราการที่ไปโทรหาผู้สมัครสวนะครับเช่นคุณสุบินผู้ช่วยของท่านพิชัยชมพูพลที่ไปโอนเงินให้ผู้สมัครสวท่านสมเจตลิมพันธ์สสสุโขทัยของพรรคภูมิใจไทยนะครับหรือท่านนภินทรอะไรทั้งหมดเนี่ยคือมันไปจ่ออยู่ที่ปากประตูแล้วถ้าท่านอนุทินจะบอกว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้กดพร้อมเพย์ชื่ออนุทินเนี่ยผมว่ามันไม่เพียงพอนะครับก็ชวนประชาชนติดตามดูข้อมูลมันเยอะมากเนี่ยกระจัดกระจายแต่ไม่หมดมีหลายคนเกี่ยวข้องแต่มันไปถึงหน้าบ้านของพรรคภูมิใจไทยทุกเส้นวิ่งไปที่นี่นะครับส่วนกกตจะสั่งยังไง เดี๋ยวจะสั่งเงี้ยเดานะคุณอนุทินไม่ได้กดพร้อมเพย์ด้วยตัวเองดังนั้นจึงไม่ลงโทษพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวมันจะออกอย่างเงี้ยเอาอย่างงี้คุณเป๋ามีคนบอกเลยบอกเสมหะเยอะอมไมบาซินหน่อยมาขอหน่อยเสียงหายหมดแล้วพูดทุกวันเลยไหนไมบาซินแล้วให้ดื่มพักดื่มน้ำผมขอนิดเดียวขั้นเวลานิดนึงให้คุณเป๋าได้หายใจแล้วได้ดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวจะถามคุณสาธิตต่อนะครับแต่ที่แน่ๆมีหนึ่งคำถามที่ผมอยากจะถามคุณเป๋าแบบจากใจจริงเลยพี่ฮะไม่โอเคคือผมจะไม่เปลี่ยนชื่อของคุณยิ่งชีพเป็นพลีชีพนะผมจะไม่พูดอย่างนั้นแต่ผมกำลังจะบอกว่าคุณยิ่งชีพเนี่ยกำลังพลีชีพในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นคำถามของผมจะถามคุณยิ่งชีพยังไม่ต้องตอบตอนนี้คือว่าแล้วคุณทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรหรือว่าคุณคิดว่าคุณมีแบ็คที่ดีในการไม่กลัวที่จะฟาดเอาก็เอาติดคุกก็ติดคุกลุยก็ลุย หรือยังไงแต่ที่แน่ๆผมขอขอบคุณเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะฮะที่สาธิตครับนะท่านสาธิตนะฮะแล้วเราให้ผมอมก่อนแล้วให้พี่สาธิตได้ฮะคุณอมก่อนได้เลยฮะนี่นะครับมารายการนี้เพราะยาอมนี่แหละใช่กล้องจะถ่ายตอนผมอมไม่จะได้สปอนเซอร์นี่ มี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีและบิเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมได้ให้คุณยิ่งชีพอมแล้วก็พักเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะผมขออนุญาตนิดเดียวตัดภาพกลับมานิดนึงคุณสาธิตผมว่าประเด็นนี้สำคัญเพราะว่ามันเกี่ยวข้องคุณยิ่งชีพด้วยแต่เดี๋ยวให้เขาพักแป๊บหนึ่งอย่างนี้ฮะตอนนี้สื่อเริ่มมีรายงานออกมาแล้วผมเกรงว่าจะเกิดการตีความผิดอันนี้คุณสาธิตอาจจะช่วยผมดูนิดนึงเอาสิ่งที่กกต.แถลงมานิดนึงได้ไหมฮะเอาขึ้นมาก่อนซึ่งกกต.เพิ่งทำหนังสือแถลงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วผมอ่านไปแล้วนะคุณผู้ชมกำลังขึ้นนี่ฮะนี่นะครับซึ่งกกต.พูดอย่างนี้นะผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่านายคันชิตเจริญอินทร์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเข้าแจ้งความณกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายกรณีไอลอเผยแพร่เอกสารความเห็นของนายคันชิตเจริญอินทร์รองเลขากกต.ซึ่งขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่แทนนายแสวงบุญมีอะไรก็แล้วแต่การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปเพื่อให้ข้อเท็จจริงได้รับการตรวจสอบตามกระบวนการของกฎหมายเอาเป็นว่าถ้าเป็นผมตีความตรงนี้คุณเป๋าพูดถูกนะพี่สาธิตคุณสาธิตช่วยดูนิดนึง
เขาไม่ได้ฟ้องไอลอใช่ไหม ยังไม่มีฟ้องตัวบุคคลใดเลย ใช่ไหมฮะถ้าอ่านตาม ใช่ครับ ประชาสัมพันธ์ แล้วผมให้ข้อสังเกตนะคุณคันชิตเนี่ย ฮะ ในฐานะรองเลขาเนี่ย ฮะ ไปฟ้องว่าข้อมูลที่มีการเปิดกันอยู่เนี่ย ฮะ เป็นข้อมูลของเขา อ่าฮะ แล้วใครเอาของเขามาเปิดเนี่ยเขาฟ้องคนนั้น แล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าฟ้องใคร ยังไม่ได้บอกฟ้องใหญ่หรอกแต่ว่าตอนนี้สื่อเนี่ยเพื่อความเป็นธรรมนะเดี๋ยวจะสับสน เพราะว่าอย่างสื่อผมไม่ต้องเอาสื่อขึ้นมาไม่ต้องเอาภาพสื่อขึ้นมาไม่ต้องบอกแต่เอาให้คุณผู้ชมติดตามแต่ว่ามันมีสื่ออย่างเงี้ยให้พี่ดูเนี่ยด่วนกกตแจ้งความดำเนินคดีไอลอเปิดเอกสารความเห็นรองเลขาธิการคดีหัวสว ใจเย็น นะยันยึดหลักความถูกต้องนี่ผมถึงบอกนี่คือหนึ่งนะมีอันนี้อีกอันหนึ่งสำนักงานกกตแจ้งความดำเนินคดีไอลอ เนี่ยช่องไหนอะ มาอันนี้ ช่องวัน เราไม่พูด เปล่า อันนี้ เราอยู่ในวิชาชีพเดียวกันไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคุณเป๋าให้คุณเป๋าชี้แจงดีกว่าว่า จากหนังสือคุณสาธิตก็พูดแล้วท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถ้าอ่านตามตัวหนังสือไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าแจ้งความดำเนินคดีใคร แสดงว่าไม่ได้แจ้งความไอลอ เขาแจ้งความกรณีที่มีการเปิดข้อมูล โอเคอันนี้เข้าใจตรงกันคุณเป๋าอธิบายนิดนึงบอกอันนี้นึกพอยังหรือยังจะพักต่อ ได้ผมถึงต้องโพสต์ในรายการไงกลัวมันเข้าใจผิดไปไกลระหว่างที่คุณทิมพูดผมก็เลยโพสต์ไปด้วยกลัวเขาเข้าใจเขาไม่ได้บอกว่าเขาแจ้งความไอรอเขาบอกว่าเขาแจ้งความกรณีที่ไอรอเปิดแต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมยืนยัน อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันคุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วไปต่อได้ไหมฮะขอขอบคุณอ้วยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองเมื่อสักครู่นี้คุณยิ่งชีพก็ดมไปหลายปื้ดนะคุณสาธิตด้วยนะ ให้ใช่ไหม มอบให้นี่ครับ ขอบคุณ นี่ ครับ คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมไหนๆก็ไปต่อนิดนึงครับก่อนที่จะสนทนากันกับทั้งสองท่านนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสครับนี่คือน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะฮะจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะฮะหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทิพรสนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันอีกนิดนึงคุณผู้ชมเพราะการเลือกอาหารแมวสักมื้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวอาหารแมวเหมียวนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวอร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนและสมดุลถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศอาหารแมวเหมียวนะฮะมีโอเมก้า 3 วิตามิน E พรีไบโอติกนะครับและผลิตจากเนื้อสัตว์แท้ นะครับ คุณผู้ชมผมรู้ฮะทุกครั้งที่ผมแนะนำเหมียวก็จะมีคนบอกว่าพี่ทินลองสิว่ามันอร่อยจริงไหม ผมบอกอันนี้เขามีวิธีการในการตรวจสอบว่ามันอร่อยนะครับคุณผู้ชมนะครับต่อกันที่ห้องน้ำที่ดีนะฮะมันสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับคุณผู้ชมแอปซิโรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับมาสร้างความประทับใจนะฮะด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านนะครับด้วยแอปซิโรโนนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com thailandpostmart.com ร้านไทยดิเทอร์เจนต์ช็อปนะครับขอบคุณมากๆครับแอปซิโรโนนะครับมอบให้ทั้งสองท่านท่านสาธิตครับขอบคุณครับและคุณยิ่งชีพในระหว่างนี้ให้คุณยิ่งชีพได้พักเสียงด้วยนะครับต่อกันที่เขากุยนี่ให้ไหมเขากุยน้องดูเขากุยพี่เขาหน่อยมานวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่แสนง่ายเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri Screen นะครับและสุดท้ายสุดอยากเชิญชวนทุกท่านเชิญชวนทุกท่านไปชมละครเวทีสุดแซ่บแห่งปีนะครับเมืองมารยา The Musical ครับเป็นการเชือดเฉือนกันระหว่างเพียงดาวกับดีนี่เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในวงการบันเทิงครับขนทัพนักแสดงแถวหน้าผมบอกแล้วผมไปดูมาแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านไปดูเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคุณแพทสุธาสินีนะครับอุแมนดาออดัมเจมส์มานะครับยังมีคุณหญิงรัฐาด้วยนะฮะและนักแสดงอีกมากมายคุณชายชาตโยโดมนะครับยังมีคุณนนท์ด้วยนะฮะ
บอกได้เลยฮะนักแสดงมากฝีมือมากมายจะแสดงแล้วนะครับวันนี้จะแสดงยาวๆไปถึงวันที่ 27 กันยายนครับ 27 กันยายนนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางแนะนำครับไปดูจริงๆครับมันบ่งบอกอะไรหลายอย่าง แล้วมันเอามาอัพพลายในชีวิตการเมืองได้ด้วยนะ การเมืองคือการแสดงการละครแบบหนึ่งไม่แน่ใจ เมืองมารยาเนี่ย เมืองมารยา อ่ะโอเค คุณสาธิตในมุมของคุณสาธิตมองว่าสิ่งที่คุณเป๋าทำก่อนที่ผมจะไปถามเขาเองเลยนะ ออกมาเปิดขนาดเนี้ยคือแน่นอนอ่ะคุณเป๋าไม่อยากจะให้เปลี่ยนชื่อเขาเป็นพลีชีพ เพราะว่าจริงๆชื่อเขาคือยิ่งชีพ โอเค แต่ผมบอกตรงๆว่าสิ่งที่เขาทำคือเขากำลังพลีชีพทำอยู่ คุณสาธิตมองไหมครับ ผมยืมคำพูดอาจารย์วิชามหาคุณนะครับ บนเวทีวันนี้ อาจารย์วิชาเนี่ยท่านเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งในการเมืองในประเทศไทยเนาะ ถูกครับ ที่เป็นถึงกรรมการปปชแล้วก็เป็นคนที่รักความซื่อสัตย์สุจริตพูดง่ายๆว่างั้นเขาบอกก็ชื่นชมคุณยิ่งชีพกับคุณไอติมนะครับที่ออกมาเปิดเผยเรื่องหัวสวเนี่ยเขาใช้คำว่าทั้งสองคนนี้คือตัวอย่างที่ดีที่สุดของคำว่าสำนึกพลเมืองคือประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตยมันเดินได้เนี่ยไม่ใช่แค่มีรัฐบาลที่ดี หรือองค์กรอิสระหรือระบบราชการที่ดี แต่มันต้องมีพลเมืองที่ดี ที่รู้สำนึกว่าหน้าที่เราเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำการพบเห็นความไม่ถูกไม่ต้อง แล้วก็ทำเฉย ซึ่งอาจารย์ใช้คำว่าเมืองไทยเนี่ยมันมีมนุษย์เฉยเยอะอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่เกี่ยวกับเราก็เฉยเสีย แต่เมื่อมีคนไม่เฉยกับความไม่ถูกต้องเขาลุกขึ้นมาพูดมาจาเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งสังคมเนี่ยจะต้องให้กำลังใจ อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์วิชาพูดก็เล่าให้ฟังผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ จริงๆผมอ่านในเว็บของไอรอมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลือกสวนี่แหละและรู้ว่าเป็นคนที่ตามมาตลอดนะครับส่วนไอติมเนี่ยอาจจะมาจับทีหลังแล้วข้อมูลทั้งหลายที่มาเนี่ยหลายตอนที่อยู่ในวิปฝ่ายค้านผมก็อยู่ในกระบวนการที่มีคนมานำเสนอ แต่ว่าผมว่าเขาตัดสินใจถูกต้องที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ทั้งที่รู้เนาะว่าแรงกระแทกมันเยอะแล้วแรงกระแทกมันจะแรงด้วยแล้วไม่ได้แรงแค่นี้ถ้ามีคดีเนี่ยเขาก็ต้องมีภาระที่จะต้องไปพิสูจน์แต่การตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้ในฐานะที่เป็นสำนึกพลเมืองเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งซึ่งถ้าสังคมนี้มีคนแบบนี้มากสังคมนี้มันเจริญมันไปได้มันจะแข็งแรงแต่ถ้ามีมนุษย์เฉยหมดเนี่ยมันไปไม่ได้ครับก็ให้กำลังใจตรงนะครับขอบคุณคุณสาธิตที่มาถ่ายทอดมุมมองตรงนี้นะครับรวมถึงนำคำของอาจารย์วิชานะครับ อาจารย์วิชาผมจะจำไม่ได้ สมัยท่านเป็นปปชท่านไปที่โรงเรียนผมท่านเคยเจอกับผมละครั้งหนึ่ง อ๋อเหรอ ผมเคยเจอท่านละครั้งหนึ่งครับ งั้นกลับมาสู่คำถามคำถามหลักเลยคุณยิ่งชีพเอาตรงๆคุณออกมาเดินเรื่องนี้เต็มสูบเพราะว่าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณมีแบ็คดีแบ็คนี่คืออาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นประชาชนที่อยู่ข้างหลังคุณหรืออาจจะเป็นพรรคหรือเปล่าผมไม่รู้ที่อาจจะมีคนพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีคุณว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยแต่คุณยอมที่จะออกมาเดินเรื่องนี้เต็มที่เนี่ยเอาแบบตรงๆเลยคุณมีอเจนดาอะไรหรือไม่อย่างไร อันนี้คือผมถามแบบค้านเลยนะถามแบบฝั่งตรงข้ามคุณเลยขอบคุณครับเดี๋ยวปิดให้ใหญ่ๆนิดนึง เอามาจัดมาผมไม่มีแบ็คอะไรเลยนะครับแต่ผมไม่ถึงกับเป็นคนที่ไม่มีทรัพยากรผมทำงานมานานนะครับผมมีทีมงานมีผู้ติดตามเพจมีคนรู้จักอยู่บ้างนะครับดังนั้นพอพูดแล้วมันก็อาจจะมีน้ำหนักกว่าประชาชน1คนที่ไม่เคยมีใครรู้จักเลยแล้วออกมาพูดนะครับผมเจ็บมากเรื่องนี้เรื่องเลือกสวปี67เนี่ยเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่ต้นเราอ่านรัฐธรรมนูญตั้งแต่เป็นร่างเราก็ว่ามันแปลกๆเว้ยยังไม่ค่อยเข้าใจพอมันจะเลือกจริงเราก็ว่ามันไม่ค่อยดีนะแล้วก็ไปสังเกตการไปติดตามดูตั้งแต่วันรับสมัครตั้งแต่วันเลือกระดับอำเภอจังหวัดประเทศก็เห็นความเพี้ยนๆมาเรื่อยแต่ไม่ได้คิดเลยจนกระทั่งถึง26มิถุนาว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้จนนาทีแรกที่เห็นคนเสื้อเหลืองมันเดินมาเฮ้ยทำไมคนแม่งใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยวะแล้วพอผ่านรอบเช้าเฮ้ยบุรีรัมย์มันเข้ารอบหมดเลยเว้ยอ่างทองมันเข้ารอบหมดอำนาจเจริญเข้ารอบหมดเนี่ยประมาณบ่ายสองของวันที่26มิถุนายนเนี่ยผมถึงเพิ่งมันเอากันขนาดนี้เลยเว้ยตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมาอยากรู้ข้อเท็จจริงมาก
แต่มันไม่ได้หาง่ายๆ ว่าใครจะออกมาบอกว่าใครจ่ายเงินให้ใครนะครับก็เก็บข้อมูลแต่ที่มันอยู่ข้างนอก เช่น ดูคะแนนดูใบสมัครที่มันผิดปกติ แล้วดูว่าไอ้ใบสมัครที่มันผิดปกติพวกเนี้ยมันไปโหวตให้ใครมันถึงได้คะแนนเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอด2 ปีจนมาถึง ปีนี้นะครับทีนี้เนี่ยพอมาถึงปีนี้เนี่ยอยู่ๆก็ได้ข้อมูลมา อ๋อเหรอ อยู่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะผม อยู่ ไม่ ได้ข้อมูล ผมคงไม่สามารถเดินเข้าไปในสำนักงานกกตแล้วก็ถามว่าใครจะเป็นสายให้ผมเอาข้อมูลมาให้มันหาไม่เจอหรอกนะครับอยู่ๆคนที่เขาเห็นว่าเราทำจริงเขาติดต่อเรามาเองแวบแรกตอน ได้อ่านโอ้โหมันช็อกนะแล้วมันเจ็บนะไอสิ่งที่เราอยากรู้มาแล้วประชาชนก็อยากรู้อ๋อมันทำกันอย่างนี้เองเว้ยได้อ่านทีละเรื่องปากคำพยานทีละคนแล้วมันยากนะกว่าจะอ่านจบแล้วแมปภาพทั้งหมดทั้งปวงขึ้นมาซึ่งถ้าไม่ติดตามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยอยู่โยนไฟล์ให้อ่านเลยเนี่ยพันหน้าเนี่ยก็ไม่รู้จะเข้าใจไหมแต่ผมตามตั้งแต่ต้นผมจำได้แล้วพูดถึงสตูลหมายถึงใครพูดถึงอำนาจเจริญหมายถึงใครเนี่ยมันเราอ่านเรารู้เรื่องเนาะพอเรารู้เรื่องปุ๊บเราเข้าใจแล้วเนี่ยไอ้คนนั้นอะที่มันให้เราเนี่ยมันเสียสละกว่าเราเยอะเขาอยู่ข้างในอ่ะเขาเห็นแล้วว่าเขารวบรวมเขาไปสอบพยานมาเขาไปเก็บหลักฐานทั้งหมดมาเขาเห็นแล้วว่ากระบวนการแบบเนี้ยเดี๋ยวสั่งจบเขาทำอะไรไม่ได้เขาอึดอัดอ่ะคือถ้าเขาไม่อึดอัดมากเขาไม่เอามาให้เราหรอกถูกปะเขาก็ปล่อยกระบวนการตามหน้าที่มันเดินไปเขาอึดอัดมากเขาเจ็บมากเขาเอามาให้เราแล้วพออ่านจบเข้าใจอ่ะคือคนเข้าใจในประเทศนี้มันไม่ได้มีเยอะหรอกระบบมันซับซ้อนพออ่านจบเข้าใจอ่ะจะให้นั่งอยู่เฉยๆได้ยังไงมันก็บาปนะมันก็บาปมันก็ต้องทำอะไรบางอย่างทีนี้จะทำอะไรล่ะไอการออกแบบเนี่ยเป็นเรื่องยากมากก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยว่าเราอยู่ดีๆจะออกมาเปิดว่าเอ้ยมีนะเว้ยมันก็แปลกนะฮะมันก็ต้องค่อยๆปูมาจนโอเคถึงวันถ้าอยากรู้มากนักว่าผมเอามาจากไหนผมก็บอกว่าผมเอามาจากตรงเนี้ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยผมยังสังเกตว่า จริงๆนอกจากผมเนี่ยมีอีกหลายคนที่มีนะครับรวมถึงสื่อมวลชนหลายสำนักรวมถึงนักเคลื่อนไหวหลายคนเพราะว่าผมอ่านหมดแล้วผมก็รู้ว่าเวลาท่านพูดประโยคนี้เนี่ยแปลว่าท่านออกมาจากอันนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีที่อื่นอย่างเงี้ยผมก็รู้นะครับคือก็เดาว่ามันคงมีการแจกจ่ายกันไปไกลกว่าที่มันอยู่ในมือผมแต่ว่าคนอื่นเขาไม่กล้าพูดคือพูดกันลอยๆตัวย่อบ้างอะไรบ้างมาเดือนกว่า2 เดือนเนี่ยวันอาทิตย์ที่23ผมก็เลยแบบกูพูดตรงๆเลยกูมีอันเนี้ยให้มันรู้ๆไปว่าเนี่ยมีนะครับก็รู้สึกว่าอึดอัดก็เอามันตรงไปตรงมาเนี่ยแหละนะครับ นี่เล่าให้ฟังเรื่องตอนเดือนกรกฎาไปปลายหลังจากเริ่มเป็นข่าวแล้วไปเดินตลาดเจอพ่อค้าท่านหนึ่งมาทักว่าเขาก็แบบกำลังขายของอยู่เขาก็เดินสวัสดีครับพี่ครับผมก็นึกว่าขายของผมก็เดินหนีพี่สู้ๆนะครับพี่เราต้องล้มมันให้ได้นะครับอ๋อนี่คุยกับกูแล้วโอเคไปคุยสวัสดีครับเขาบอกว่าล้มมันให้ได้นะครับถ้าล้มมันไม่ได้พวกเราแย่กันหมดแน่โอ้โหบ้ามันหนักมากอะแบบก็แย่แหละ มันแย่ทุกคนอะแต่ว่าไม่รู้จะล้มมันยังไงนะฮะทั้งหมดทั้งปวงที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่มีอำนาจอะไรตามกฎหมายสิ่งที่ผมมีคือข้อมูลข้อเท็จจริงและทักษะการเรียบเรียงการสื่อสารแต่ประชาชนเดินมาบอกผมว่าถ้าทำไม่สำเร็จเราแย่กันหมดแน่แล้วจะให้ผมทำอะไรอะผมไม่มีอำนาจอะไรอะผมมีข้อมูลงั้นผมก็ต้องใส่มันตรงๆว่าผมมีสิ่งเหล่านี้แล้วมีอำนาจต่อรองแค่นี้ก็ใส่หมดครับก็ไม่งั้นไม่งั้นผมว่าผมบาปนะถ้าผมไม่ทำคุณสาธิตด้วยความเคารพท่านนะครับโทษนะเคยขึ้นศาลไหม ผมนะฮะ กระจายผมคดีกบฏนะครับ ผมถูกฟ้องคดีกบฏนะตอนท่านขึ้นศาลเนี่ยมันโดดเดี่ยวไหม คือถึงที่สุดมันคือตัวเราแหละ ที่โดนอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะแต่ว่าตอนที่ผมไปร่วมเคลื่อนไหวก่อนเป็นคดีนะผมรู้มาก่อนว่าวันหนึ่งต้องเจอแบบนี้มันต้องตัดสินใจก่อนผมบอกครอบครัวผมหมดเลยว่าถึงวันนั้นเนี่ยผมจะต้องเจอแบบนี้นะเขาก็บอกว่าถ้าคิดว่าถูกต้องและต้องทำก็ต้องทำที่ผมถามประเด็นนี้คุณสาธิตเนื่องจากว่าผมจะกลับมาที่คุณ ผมเคยขึ้นศาลผมเคยขึ้นศาล สุดท้ายมันโดดเดี่ยวดายนะใช่สุดท้ายมันก็เป็นเราถ้าติดคุกติดคนเดียวนะครับถ้าประชาชนเฮพร้อมสนับสนุนไปศาลด้วยกันไปคดีด้วยกันถ้าติดคนเดียวทราบครับแต่ก็เชื่อว่าไม่ติดไง ที่ทำทั้งหมดนี่ไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลย แต่ว่าต้องทำตรงไปตรงมาแล้วเสี่ยงไหมก็เสี่ยงบ้างนะครับแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ครับสุดท้ายสุด พรุ่งนี้ยังมีกำหนดการเดิมใช่ไหมฮะแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ตอนแรกมันภูแมนใช่ไหมที่จะไปเสียดายมากครับเสียดายตั้งใจจะไปหาอะไรกินที่นั่นแหละก็ย้ายไปสภาซะเนี่ย
หาอะไรกิน จะกินอะไรครับพี่สาธิต ฮะ เขาบอกอะไร จะกินอะไรครับพี่สาธิต นั่นอ่ะ เขาลือกันว่าเทพปัญญากิอร่อย อ๋อก็คือ ก็ เว จบ ที ไปแล้วไปโน่นสภาเลย ไปสภาใช่ไหม ครับ เพราะกำหนดการเดิมนะตอนแรกจะอยู่ที่โรงแรมพูแมนอันนี้อัปเดตคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะที่ใครอาจจะลืมไปแล้วนะครับก็คือเป็นเวทีผู้นำฝ่ายค้านใช่ไหมฮะก็ย้ายจากพูแมนไปที่รัฐสภา ซึ่งงานนี้คุณเป๋าได้รับเชิญได้ไหม ครับ ไปร่วมใช่ไหมแต่หลายคนอาจจะจับตาไปที่คุณหมอชลน่านสีแก้ว เพราะว่ามันมีภาพโปสเตอร์ออกมาที่เขาประชาสัมพันธ์น่ะคุณหมอชลน่านนี่คือข้างบนตรงกลางนี่ เดี๋ยวก่อนคนก็งงเดี๋ยวก่อนนะคุณหมอชลน่านนี่พักเพื่อไทยไม่ใช่เหรออดีตใช่ไหมอดีตสสน่านน่ะพักเพื่อไทยนี่ อดีตหัวหน้าพัก เอาเลยหัวหน้าพรรค อดีต ด้วย แต่ก็เป็นอดีตผู้นำฝ่ายค้านไง เขามาในนามอดีตผู้นำฝ่ายค้านตอนนี้เขาไม่ได้เป็นสสแล้ว อันนี้แหละ อันนี้เป็นงานผู้นำฝ่ายค้านไง มีคนไปถามนักข่าวไปถามท่านอนุทินนะบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่ารู้เรื่องไหมท่านอนุทินบอกว่าอ๋อตนไม่ทราบพักใครพักมัน และนายแพทย์ชลน่านก็ไม่ได้เป็นคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของตนเอง คราวนี้สั้นๆ คุณสาธิตเอาแหละ แม้แต่คุณหมอชลน่านที่แม้อาจจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลนะแต่ก็ยังอยู่ภายใต้ร่มของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลการขึ้นเวทีครั้งนี้มันดูมันเป็นการส่งสัญญาณหรือนัยยะอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเราคิดมากเกินไป ผมว่าอย่าไปคิดมากก่อนฟังที่เขาพูดก่อนเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็เชิญอดีต ผู้นำฝ่ายค้าน3ท่านนะคุณอภิสิทธิ์คุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณหมอชลน่านนะครับก็ไปฟัง เพราะว่าเขาพูดถึงวิกฤตการเมืองไทยใช่ไหมครับมันพูดในทุกเรื่อง เนี่ยวิกฤตการเมืองไทยในวิกฤตความเชื่อมั่น วิกฤตความเชื่อมั่น ความ อาจ จ จะ ริง พูดเรื่องอื่นก็ได้ วิกฤตมีเยอะตอนนี้ นะแต่ว่าวิกฤตความเชื่อมั่น ความจริงที่สังคมต้องการคำตอบ แต่ผมพูดเรื่องนี้แหละ พรุ่งนี้นะ ตอนนี้ในหัวมีเรื่องเดียวถ้าไม่ป่วยไปก่อน ในหัวมีเรื่องเดียวผมเพิ่มเรื่องให้คุณได้ไหมคุณผู้ชมสั้นๆนิดเดียวอัปเดตกันนะคุณผู้ชมครับ เวลา 14:30 นาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะคุณณพินทรศรีสัมภางท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีที่คุณพริตตั้งกระทู้ถามสดในสภาซึ่งคุณณพินทรได้มีการชี้แจงเป็นฉากๆว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือนที่เราเล่าในรายการไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ที่สำคัญคือคุณณพินทรเปิดเผยว่าได้แจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สน.ทองหล่อแล้วฟังแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สน.ทองหล่อแล้วเนื่องจากข้อมูลที่คุณยิ่งชีพนำมาพูดนั้นมีการตัดบริบทบางส่วนไม่พูดถึงข้าราชการ2 คนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่เป็นการให้ร้ายโดยขอให้ไปพบกันที่ศาลในทุกคดี และบางเรื่องตนจะดำเนินคดีด้วย เอา ตัว มาเอง ด้ว นะ ย มาเองด้วยนะ บอกให้ไปพบกันเนี่ยมาเองนะ อันนี้อ่านเฉยๆนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะตีความ วันอาทิตย์ก็มีกิจกรรมนะครับวันอาทิตย์ก็ไปที่ศูนย์ราชการอาคารบีครับไปทำกิจกรรมพอดีเขาเปิดให้ประชาชนไปใช้พื้นที่ออกกำลังกายได้วันอาทิตย์ครับ โอเคก็ตามนี้อัปเดตกันนะสิ่งที่ท่านณพินทรท่านได้พูดมาโอเคไหมถูกต้องใช่ไหมครบถ้วนใช่ไหมถูกต้องนะดำเนินคดีกับคุณยิ่งชีพใช่ไหม ผมใช่เขาพูดชื่อผม ใช่นะ กกตไม่ได้พูดท่านณพินทรนะพูดครับ โอเค ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคือถกไม่เถียงครับ มาดูโหวตกันหน่อยโอ้โห 4,000 โหวตเลยเฮ้ยตรงตามเป้า เป๊ะ เป๊ะฮะคุณสนใจข่าวหัวสวมากน้อยเพียงใด สนใจมาก 90% ตามทุกวันอยู่ที่ 90%เฉยๆดูบ้างไม่ดูบ้างอยู่ที่ 7%ไม่ได้สนใจเลยอยู่ที่ 3% ขอบคุณคนที่ไม่สนใจแล้วโหวต เพราะว่าถ้าไม่สนใจจริงๆเขาจะไม่ให้มาโหวตเลย กดโหวตก็แสดงว่าสนใจแล้ว อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายในมุมของสื่อเรานำเสนอนะฮะให้รอบด้านมากที่สุดด้านเป็นกลางผมไม่ตัดสินไม่ยืนยันอะไรทั้งสิ้น แต่วันนี้เชิญคุณยิ่งชีพมาคุณสาธิตมาก็มุมมองของทั้งสองท่านคุณผู้ชมตัดสินเอานะคุณผู้ชมเชื่ออย่างไหนอะไรยังไงก็เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับฝั่งที่ถูกกล่าวหาด้วยนะไม่ใช่ว่าทีมงานของพยายามไม่พยายามก็พยายามติดต่อนะฮะเรียนเชิญถ้ามาได้ก็เรียนเชิญมาพูดโดยเฉพาะกกตหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเข้าใจว่ากกตช่วงนี้อาจจะยังไม่อยากพูดอะไรก็รอให้ท่านตัดสินว่าตกลงจะยังไงไม่ว่าจะเป็นวันที่31 สิงหาหรือว่าอาจจะเป็นวันที่4 กันยายนเลยก็ได้ก็ต้องติดตามกันต่อไปขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีนะครับมีอะไรอีกไหมฮะ วันอาที่เจอกันครับ ตอนบ่าย2ครับผม เล่นกีฬาหน้ากกต.ศูนย์ราชการอาคารบีครับ โอเคไหม ถ้าผมไม่ป่วยไปก่อน ผมจะไปวิ่งครับ งั้นคุณรีบไปพักซะ ต้องออกกำลังกายครับ รีบไปพักซะนะครับท่านสาธิตครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขอบคุณ
ผู้อำนวยการไอรอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ เอายา ผู้ชม ไปกินนะ ที่ติดตามทั้งหมดที่กระตุ้นทีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ